จูเนียร์เช่นเดียวครับแมตช์ที่ 6 แล้วครับที่ Treasure Hill ในวีคนี้ฮะอย่างแรกที่ผมอยากแสดงความดีก็คือทุกคนที่เดินทางถึงแมตช์นี้เก็บคะแนนได้เรื่อยๆเนี่ยผมปรบมือให้เพราะว่าโอกาสที่จะเราเก็บคะแนนไปเพื่อปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอวันประกาศควอลิฟายอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะมีแน่นอนนะครับเกิดขึ้นครั้งนี้ทั้งนั้นแมตช์นี้แมตช์ที่ 6 แล้วเดินทางมาถึง 6 รายการแล้วความยากสนามผมมองว่ามันเหมือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอาจริงเราได้ไปสำรวจสนามอยากจะบอกว่าอันเนี้ยพีคสุดละคือจากแมตช์แรกของเราที่สงขลาอันนั้นก็คิดว่ามันโหดแล้วนะใช่ไหมนะมันเป็นเรื่องของเลเยอร์แต่ที่เนี่ยผมมองว่าด้วยความมันเป็นเขามากกว่าสงขลาและแคบกว่านิดนึงและมันไม่ใช่คาแรคเตอร์ที่มีเรียกว่าโค้งแบบ3-4 หลุมเหมือนสงขลาที่นั่นที่ Southern Hill แต่ที่เนี่ยมันตลอดทางจน1 ถึง 18คุณจะเจออะไรที่ว้าวตลอดทางในการหาลูกกอล์ฟของคุณYes, certainly. As highlighting what Tay has just mentioned, this golf course has certainly got the trickiness. This morning we were speaking to a couple of parents here this morning, and they were like, "Why did you guys pick this golf course?" They want to know. They're like, they're not sure how they're gonna make birdies out here. They don't know how to save pars out here. Certainly has some length, but more importantly, Pat, it is tricky. It is hilly. It is undulated.We're gonna have to see how these juniors pan out here this week. ถูกต้องคือพี่กับแพทมีโอกาสเล่นไปแล้วเดี๋ยวน้ำจะต้องลงไปเล่นด้วยนะครับทั้งเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพี่มองว่า1คนตีได้ระยะไปก็เท่านั้นสนามถูกต้องสนามอาจจะมันไม่ได้ยาวมากอีกแล้วล่ะแต่ว่าคุณต้องมีเกมแพลนตั้งแต่ช็อตแรกจนถึงลูกขึ้นกรีนแล้วก็พัดจนลงหลุมเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยช็อตแรกคุณแฟร์เวย์แคบๆคุณตีในแฟร์เวย์ได้แต่ช็อต2คุณยังต้องเชฟช็อตอยู่เลยเพื่อเข้ากรีนทั้งที่คุณอยู่กลางแฟร์เวย์อ่ะคุณต้องเลือกมุมในแฟร์เวย์ให้ถูกด้วยเราด้วยสภาพสนามตอนนี้ต้องบอกว่าเมืองไทยก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วทำให้สภาพสนามมันไม่ได้นุ่มมากนักเพราะฉะนั้นสนามเขาแฟร์เวย์แคบตอนแครี่ลูกก็กระดอนออกนอกแฟร์เวย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นคนตีไกลบอกเลยว่าไม่ได้เปรียบนะถูกต้องครับคนตีแม่นนั่นเองแล้วคนที่ว่ามีเกมแผนที่ดีแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยเพลเยอร์ของเราทั้งหมดที่เข้าร่วมของรายการนี้เนี่ยรายชื่อแน่นอนว่าหลายๆชื่อเนี่ยเป็นชื่อที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแต่มีชื่อใหม่โผล่เข้ามาบ้างประปรายแต่ที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณ Black Mountain ด้วยอะคาเดมี่ที่ให้ความใจกับจูเนียร์เอเชียทัวร์แล้วก็ยอมมาคอลิฟายยกทั้งโรงเรียนมาคอลิฟายทุกรายการเลยคือเยอะมากใช่ฮะ Yeah, certainly such a neat event here this week here at Treasure Hill with those juniors at Jaga from Black Mountain as Tay mentioned.But remember, it is the final match number 6 of the year. The points are starting to stack up. Pat will definitely know the how do you say the regiment of who's leading, who's second place. And remember, we have an A class, B class, and C class. And of course, at the end of the year, the accumulation of the points, we have the championship for those accumulations as well. And remember, it's going to bring these juniors ability to have more pathways.to play more tournaments outside the country as well. It's very exciting here this week. แน่นอนครับช่วงต้นปีก็ต้องรอประกาศกันต่อไปว่าจะมีรายการอะไรบ้างที่เราจะเอาแรงกิ้งพวกนี้แหละให้คุณได้เข้าไปมีโอกาสพัฒนาตัวเองในเวทีที่สูงขึ้นกว่านี้ด้วยถูกต้องYes, certainly it's cool to see all these juniors battling it out year after year, all the way to the final match. Certainly for the other juniors that kind of came late to the party, certainly lots of catching up to do. But those that are staying at the top has not given any room for any of those chasers to catch up any at all. Obviously, you know, you have top players, Arissa Bintachit.Arissa in Persit, certainly. Thank you, Pat. We got lots of Arissa here. And don't forget about the Benakun boys. You know, they're back here this week again for the C class event. แต่ว่ายูรู้ไหมเมื่อก่อนเห็น C class ของเขาอ่ะดีแล้วเลย Can't believe how fast the boys are growing. Right in front of our eyes, right here this year. เราดูเตี้ยไปเลยอ่ะCertainly don't want to do that post-round interview. I gotta make sure I get up on them. Like how old are you? And 12. Or I'm gonna be looking up this direction. We'll have to see here this week. แต่มีความสูงนะคือเอาอย่างเช่นเบนุกูล2คนนี้เลยแมตช์ต้นปีน่าจะคอลิฟายปีที่แล้วดีกว่าเราเห็นเขามาตลอดเวลาจนถึงตอนเนี้ยคือพี่เพิ่งเห็นเขาเมื่อวานที่บอกว่าตัวสูงขนาดนี้เพิ่งเห็นเขาเมื่อวานแล้วก็เฮ้ยยังไม่ถึง1 ปีเลยอ่ะเราเห็นความยืดมากอ่ะสูงมากของเขาขึ้นไปเรื่อยๆขนาดนี้อ่ะแล้วคือสิ่งหนึ่งที่พี่ไปถามก็คือคุณ
ไม่ใช่ขนาดของคลาสซีต่อไป ตีดีทั้งสองคนเลยครับ มาร่วมกันด้วยในคลาสซีครั้งนี้ก็คือแน่นอนว่าคลาสซีเขาจะมีระยะของเขา มองว่าเกมก็อาจจะเดินง่ายขึ้นนิดนึง แต่ก็อย่าลืมว่าสนามแห่งนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกเลยว่า ความใหญ่ความไกลของเขาบางทีอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเกมแผนด้วย ใช่ Yes, but very true as Tate mentioned, it's truly heartwarming to see these juniors grow up right in front of our eyes, other players as well, not just those boys, but the character, it's really neat to see. ใช่ใช่เพราะฉะนั้นวีคนี้ทั้งวีคครับเราอยู่ที่ Treasure Hill แห่งนี้ วันนี้เป็นวันแรกครับ ลองดูว่าคลาส A B ชายหญิงและคลาส C เนี่ยวันเนี้ย leading จะเป็นใครบ้าง เป็นคนที่คุณเชียร์หรือเปล่า ดูพร้อมกันครับ ค่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแข่งขันจูเนียร์เช่นทัวร์อย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะคะก็อยู่กับแพทสุขินทรแสนสะดีในสัปดาห์นี้ก็ถือว่ารายการแข่งขันของ JAT ทัวร์นี่เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะในปีนี้เพราะว่านี่คือรายการที่6รายการสุดท้ายและแน่นอนนะคะเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Treasure Hill นะคะที่จังหวัดชลบุรีก็ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกว่ารายการดีๆแบบนี้นะคะจะจัดขึ้นมาได้ก็ต้องมีผู้สนับสนุนนะคะที่จะพัฒนาทัวร์ไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBon LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูรา Sun Protection Smooth Cream แว่นกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce และแน่นอนนะคะสนามกอล์ฟ Treasure Hillก็สำหรับรายการนี้นะคะก็จะมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะมีทั้งนักกอล์ฟไทยแล้วก็นักกอล์ฟต่างชาตินะคะแล้วก็ใครที่เคยติดตามรับชมนะคะไลฟ์สตรีมมิ่งของ JT Tour เนี่ยก็จะทราบว่าทางนักกีฬานะคะจะต้องลากถุงกอล์ฟเองในรายการนี้แล้วก็ทำทุกอย่างเองทั้งหมดนะคะผู้ชมที่เดินตามในสนามไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นผู้ชมจากพื้นที่นะคะก็จะต้องเดินบนถนนเท่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะใช้รถกอล์ฟได้ความจริงนี่ก็คือเสน่ห์ของรายการจูเนียร์ชั่นทัวร์นะคะที่เราจัดแบบทัวร์นาเมนต์อาชีพจริงๆเพราะว่าในรายการอาชีพเนี่ยก็ผู้ชมนะคะก็จะไม่สามารถที่จะขับรถกอล์ฟได้สำหรับอากาศในวันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นอากาศที่ดีสำหรับการเล่นกอล์ฟแต่ถ้าสำหรับการแข่งกอล์ฟเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าดูจากใบธงเนี่ยกระแสลมเริ่มมาแล้วมาตั้งแต่ช่วงเช้าด้วยนะคะนี่ก็มาอยู่ที่หลุม16นะคะในกลุ่มรุ่นอายุของ B Boys ความจริงหลุมนี้ต้องบอกว่าเป็นคือเปิดมาเนี่ยเหมือนทีมงานช่างภาพของเราก็ทำกันบ้านมาดีมากแล้วเพราะหลุมนี้คือ Signature Hole ของ Treasure Hill เลยที่หลุม16 พา 5ที่เห็นอยู่ในจอทางด้านขวามือก็จะเป็นตันติกรกลิ่นเพ็งนะคะก็อยู่ในรุ่น B Boy ตรงนั้นนี่ไม่แน่ใจว่าได้ฟรีดรอปหรือว่าเสียดรอปตรงนั้นนะเพราะว่าจริงๆตีตัดมาตรงนั้นนี่จะเป็นRed Penalty Area นะคะก็เดี๋ยวมาดูคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้หลายๆกลุ่มก็จะออกกัน2บอลนะคะตันติกรก็ออกมากับอาร์เมนนักกอล์ฟจากอินเดียถือว่าให้ลายแล้วก็น้ำหนักมาค่อนข้างดีนะคะมัน
กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มแรกที่ออกสตาร์ทมาในฝั่งหลุม10นะคะกลุ่มแรกของวันก็ออกสตาร์ทในเวลา 8 นาฬิกากลุ่มสุดท้ายก็จะออกสตาร์ทในเวลา 9 นาฬิกานะคะก็เชื่อว่าวันนี้สักประมาณบ่าย2โมงครึ่งนี้ก็จะเสร็จการแข่งขันในวันแรกนะคือถ้าเมื่อสักครู่นี่ได้ฟรีดรอปจากถนนไม่ได้เสียดรอปนี่ก็น่าจะเป็นพัตเบอร์ดี้นะคะตันติกรอีกรอบเดียวเท่านั้นสกอร์ตอนนี้ของ B-Boys ก็ผู้นำคือเศรษฐวุฒินะคะสกอร์นี้อัปเดตไป3หลุมอยู่ที่1 under par ส่วนตันติกรจริงๆก็อยู่ที่ event par นะคะแต่ว่าสกอร์นี่อัปเดตมา4หลุมนะคะก็ในเรื่องของสกอร์นะคะก็ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าในส่วนของไลฟ์สกอร์ที่เห็นกันหรือว่าบางคนกดเข้าไปดูในไลฟ์สกอร์อาจจะทำไมเล่นไปแล้ว8หลุมแต่ว่าในไลฟ์สกอร์นี่โชว์กันแค่4หลุมหรือ5หลุมเท่านั้นคือต้องบอกก่อนว่าในจูเนียร์เชั่นทัวร์เนี่ยเราจะให้ใช้ระบบดิจิตอลสกอร์การ์ดด้วยนะคะซึ่งระบบนี้เนี่ยถูกนำไปใช้ในทัวร์ต่างประเทศค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เคยใช้ระบบดิจิตอลสกอร์การ์ดเนี่ยในรายการแข่งขันอาชีพด้วยคือก็ต้องยอมรับว่าในสมัยนี้นะคะเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับในโลกของกีฬาเยอะในกอล์ฟก็เช่นกันการที่ใช้ดิจิตอลสกอร์การ์ดนะคะก็น่าจะเป็นรายการแรกในเมืองไทยนะสำหรับรายการเยาวชนนะคะที่นำระบบนี้มาใช้เพื่อที่จะให้นักกีฬาเนี่ยได้พัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นที่ต่างประเทศอีกหน่อยเนี่ยก็จะได้ต้องบอกว่าทำตัวถูกแล้วกันคุ้นชินกับระบบที่มันเปลี่ยนไปนะคะก็ดิจิทัลสกอร์การ์ดมันก็จะส่งผลต่อไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะเพราะฉะนั้นส่งผลต่อไลฟ์สกอร์นะคะขออภัยเพราะฉะนั้นไลฟ์สกอร์ที่เห็นนะคะคือสกอร์ที่นักกีฬานี่จะคีย์ด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยสกอร์อาจจะไม่ถูกอัปเดตตลอดเวลาหรือบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนนะคะตอนที่นักกีฬาส่งสกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสกอร์ถึงจะเป็นสกอร์ที่ถูกต้อง 100%ก็มาดูกันที่หลุม17นะคะหลุมนี้เป็นหลุมพา3ลงเนิน153หลาถึงกลางกรีนนะคะวันนี้ธงปักอยู่ทางด้านหน้าลึกไปเพียง6หลาหลุมนี้ด้วยระยะแล้วก็กระแสลมตอนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของแครี่ด้วยนิดหนึ่งเพราะว่ากรีนนี่จะสโลปจากหน้าไปหลังเล็กน้อยนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเข้าสู่หน้าหนาวยังเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเมืองไทยโอเคมันอาจจะร้อนอยู่แต่ก็ถ้าเทียบกับช่วงเดือนเมษายนนี่ก็ถือว่าอากาศดีกว่ากันเยอะนะคะและด้วยสภาพอากาศแบบนี้ที่สนามกอล์ฟ Treasure Hill เหมือนกับที่ช่วงเช้าที่เปิดรายการไปนะคะว่าโอ้โหความยากของสนามเนี่ยบอกเลยว่าทวีคูณแน่นอนเพราะว่าด้วยเลเยอร์ที่แคบนะคะแล้วก็เป็นสโลปชื่อสนามก็บอกแล้วว่า Treasure Hills เพื่อเป็นสนามเข่าแน่นอนสโลปเยอะ blind shot เยอะมีกระแสลมเข้ามาอีกบอกเลยว่านักกอล์ฟที่เป็นนักกอล์ฟสายไกลเนี่ยไม่ได้เปรียบอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าไม่มีความแม่นอยู่ด้วยนะคะสนามนี้จริงๆก็ออกแบบโดยมิสเตอร์โยชิคาสุคาโตะนะคะก็จะเป็นนักออกแบบเดียวกันกับสนามฮาริพุนชัยกอล์ฟคลับนะคะที่ลำพูนแล้วก็เป็น
นักออกแบบคนเดียวกันกับสนามของ KBSC หรือว่ากบินบุรีนะคะบอกแล้วนะคะว่านักกีฬาต้องทำเองทุกอย่างเลยนะคะกลบไดวอร์ดเกลี่ยทรายทุกอย่างจริงๆเดี๋ยวระหว่างนี้มาที่หลุม8นะคะกลุ่มแรกที่ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุม1สุภกรก็เป็นกลุ่มอายุ A Boys นะคะมาที่ตันติกรนะที่หลุม17ที่เราเห็นว่าตีอยู่หน้ากรีนตรงนั้นนี่ชิปเข้ามาก็จะเป็นทางลงเล็กน้อยนะคะแต่ว่าเจ้าตัวก็เลิกที่จะเอาธงออกเลยอาจจะเป็นเพราะว่าธงนี้ขยับไปมาเพราะว่ากระแสลมไม่ใช่ก็ใกล้เคียงมากค่ะลูกนี้ถือว่าให้น้ำหนักมาดีอามันนี่สกอร์อยู่ที่+1นะคะก็เกือบจะเป็นคะแนนในหลุมนี้แต่ก็ถือว่าให้น้ำหนักมาดีเหมือนกันนะคะอามันกลับมาที่ A Boys นะคะสุภกรออกมากับแซมูแทนนักกอล์ฟจากสิงคโปร์ถือว่าเซฟพาดีนะลูกนี้สุภกรแซมูแทนก็เซฟพาเช่นกันนะคะสงสัยจะชอบกล้องหรือเปล่าทั้งคู่เลยนะคะก็สำหรับ A Boys ตอนนี้ผู้นำอยู่ที่ Even Par นะคะแต่ว่าสกอร์นี้อัปเดตอยู่ประมาณ3หลุมนั่นก็คือประวรวัดนะคะเดี๋ยวต้องดูกันไปยาวๆนี่กลุ่มแรกทางฝั่งหลุม10ก็กำลังจะขึ้นแทนทีออฟหลุม9แล้วนะคะเกือบจะผ่านครึ่งทางแล้วช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงกอบโกยของนักกอล์ฟนะคะถ้ามีโอกาสอยากแนะนำให้เดินทางมาที่ Treasure Hill นะคะคือบอกเลยว่าสภาพอากาศและสภาพสนามอยู่ในคอนดิชันที่เย้ายวนมากน่ามาลองกันทุกคนเลยสนามเล่นสนุกนะคะไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปและอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศเริ่มเย็นสบายนะคะมีลมเย็นโชยมาตลอดในช่วงที่ออกรอบเนี่ยถือว่าเป็นสวรรค์ของนักกอล์ฟช่วงนี้เลยเดินทางไม่ไกลด้วยนะคะจากกรุงเทพก็แนะนำว่าช่วงนี้นะคะให้ติดต่อมาที่สนามจองเวลากันเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้นี่นั่งอยู่ในห้องบรรยายก็อยากจะลงไปเล่นเหมือนกันก็สำหรับรายการ Generation Tour นะคะก็จะมีบรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพราะว่าตั้งแต่
9 นาฬิกาจนจบการแข่งขันเนี่ยเราก็จะอยู่กับท่านผู้ชมตลอดเวลานะคะก็จะมีช่วง 10 โมงครึ่งนะคะถึงบ่ายโมงจะเป็นบรรยายภาษาอังกฤษนะคะก็ต้องเกริ่นตรงนี้ก่อนว่าจะขออนุญาตนะคะผู้ชมชาวไทยด้วยนะคะที่รับชมการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะทางช่องทาง Facebook หรือว่าทางช่องทาง YouTube Channel นะคะก็อาจจะต้องสลับไปเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็เดี๋ยวตอนนี้รอกลุ่มของนักกีฬาเดินทางมากันก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวค่ะこのフェースは食いつくボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝えるブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース食いつきの差が飛距離の差だ B1ST、B2HT 誕生Steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those? Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.ก็ตอนนี้กลับมารับชมการแข่งขันนะคะ Generation Tour ก็ถือว่ายังเป็นช่วงสายๆของวันแรกนะคะนักกีฬาก็กลุ่มแรกนี่เพิ่งจะตีจบไป9หลุมนะคะ
ก็นี่เป็นกลุ่มที่2นะคะหลุมนี้นี่ต้องบอกว่าสำคัญทุกช็อตที่ตีเลยนะตั้งแต่ทีช็อตแรกเป็นพา5ก็จริงนะแต่ว่าหลุมนี้นี่ไม่ได้สำคัญแค่ที่ช็อต2นะช็อตแรกนี่ต้องตีวางตัวมาให้ดีนะเพื่อที่ช็อต2นี่จะตีเลย์อัพวางมาทางด้านขวาได้เพราะว่าอุปสรรคน้ำหรือว่าบ่อทรายเนี่ยอินเพลย์นะคะก็ถือว่าสนามแห่งนี้ Treasure Hill เกมการเล่นเกมแพลนเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากๆความจริงแล้วเนี่ยนักกอล์ฟที่ตีระยะไม่ไกลเนี่ยเผลอๆจะได้เปรียบด้วยซ้ำนะเพราะว่าสถานการณ์ไม่ได้ถูกบีบบังคับให้ต้องตีบุกอยู่แล้วนะเพราะว่าตีระยะไม่ถึงก็จะเหมือนกับตีตามเกมแพลนของตัวเองไปเรื่อยๆไม่พลาดเยอะแต่ผิดกันกับนักกีฬาที่ตีมีระยะนะคะบางหลุมนี่ก็ยั่วยวนให้บุกซะเหลือเกินอย่างเช่นหลุมนี้เป็นต้นนะคะสำหรับนักกอล์ฟที่อยู่ในรุ่น A Boys นี่บางคนตีค่อนข้างไกลเนี่ยช็อต2เนี่ยสามารถตีบุกขึ้นมาที่กรีนได้เลยแต่ก็อย่างที่เห็นในจอภาพนะคะว่าอุปสรรคน้ำเนี่ยก็มาถึงเกือบขอบกรีนทางด้านซ้ายมือนะเพราะฉะนั้นถ้าจะบุกก็ต้องเสี่ยงนิดนึงในกลุ่มนี้นี่เป็นนักกอล์ฟจากเวียดนามทั้งคู่นะคะเสื้อสีขาวก็จะเป็นชวงฮวงนะคะอีกคนหนึ่งนี่เป็นทันซองต้องขออภัยนะถ้าเกิดต้องขอเกิดออกเสียงนักกีฬาผิดนะคะพูดชื่อนักกีฬาเพราะว่านักกอล์ฟหลายๆคนนี่มาจากต่างประเทศนะคะทั้ง2กลุ่มที่เราดูกันอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่มรุ่นอายุของ B Boys ทั้งคู่นะคะก็จริงๆผู้นำของ B Boys ก็อยู่ในกลุ่มนี้เลยนะคะเศรษฐวุฒิออกมากับดวงเกียร์มินนะคะจากเวียดนามอีก1คนตรงนั้นนี่น่าจะตีวางตัวมานะคะน่าจะเป็นเศรษฐวุฒินะคะสกอร์-1วันนี้นี่ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีนะด้วยกระแสลมในวันนี้นี่ถือว่าค่อนข้างยากนะสำหรับนักกีฬาเยาวชนนะคะวันนี้ออกสตาร์ทมาทางฝั่งหลุม10ในช่วง9หลุมแรกก็ออกสตาร์ทมาด้วยเบอร์ดี้นะคะแล้วก็พามาตลอดแล้วนี่มีโอกาสที่จะเป็นเบอร์ดี้ที่2ของวันนะคะเศรษฐวุฒิดวงเกมินนี่ก็ขึ้นช็อต3เหมือนกันนะคะตีวางตัวเข้ามาได้ดีกว่าแล้วก็ขึ้นระยะไม่ไกลลูกสูงกว่าเท้าเล็กน้อยนะคะลูกนี้ก็จะมีไฟบอลที่ดรอเป็นธรรมชาติแต่ว่าลูกนี้นี่ตีเข้ามาทับธงเช่นกันขึ้นมามีโอกาสที่จะเป็นคะแนนทั้งคู่นะเดี๋ยวต้องดูว่าจะได้เบอร์ดี้ไปทั้ง2คนหรือเปล่า
ำหรับระยะรวมการแข่งขันนะคะสำหรับรุ่นอายุ A และ B Boys จะเล่นกันอยู่ที่ระยะ 6,787 หลานะคะก็ไฟ B ก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นระยะค่อนข้างยาวนะเล่นแท่นทีเดียวกันกับรุ่นอายุคลาส A นะคะถามว่าทำไมต้องเล่นในแท่นทีเดียวกันด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วในรายการ Junior Asian Tour นะคะมีนับWorld Golf Amateur Ranking นะคะก็เราจะให้โอกาสนักกีฬาที่อยู่ในรุ่นอายุคลาส B นะคะได้ต้องบอกว่าได้ร่วมสู้นะคะได้เทียบเคียงกับคลาส A เพราะก็ต้องบอกว่านักกอล์ฟสมัยนี้เนี่ยดูแต่อายุไม่ได้จิ๋วแต่แจ๋วเนี่ยเยอะดวงเกมมินก็จะพัดเบอร์ดี้ก่อนนะคะลายไม่พอนะลูกนี้เทเชอร์ฮิลเป็นอีกหนึ่งสนามแล้วที่เวลาพัดบนกรีนเนี่ยต้องอิงอ่านลายต้องอิงกับเขาค่อนข้างเยอะน้ำหนักสำคัญก็จริงนะแต่ว่าลายเนี่ยสำหรับที่เทเชอร์ฮิลสำคัญกว่านะคะซ้ายมีแน่นอนนะลูกนี้เศรษฐวุฒิเพื่อขยับขึ้นไปที่2เดอร์พานะคะแล้วก็จะนำห่างไปเรื่อยๆตอนนี้ผู้ตามอยู่ที่อีเวนต์พานะคะคือเจฮันดะนักกอล์ฟจากอินเดียพลาดเหมือนกันนี่ตีเข้ามาดีทั้งคู่นะแต่ว่าไม่ได้คะแนนไม่ได้ก็ต้องพยายามอย่าเสียคะแนนนะคะยังเก็บได้นะลูกนี้ไปดูที่กลุ่มข้างหลังนะหลุมที่15บนกรีนกลุ่มนี้ก็เป็นรุ่นอายุของ B-Boy เช่นกันนะคะก็จะออกสตาร์ทมา3คนนะเจฮันดะสเตฟานโนทามิแล้วก็บาเวชเนเวนจากรายชื่อที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่ก็จะไม่มีคนไทยในกลุ่มนี้เลยนะคะมีต่างชาติทั้งหมดเลยอินเดีย2คนนะคะหลุม15นี่จริงๆเป็นหลุมพา4สั้นนะคะสำคัญที่ทีช็อตแรกนี่บาเวชก็มาอยู่ขอบกรีนแล้วนะที่เห็นตั้งลูกอยู่บนกรีนนั่นคือสเตฟานโนทามิสเตฟานโนทามินั่นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บินมาจากต่างประเทศนะคะเพื่อมาทำการแข่งขันในรายการนี้นะคะนี่3คนจริงๆนี่ออกมาในกลุ่มเดียวกันนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเจฮันดะเนี่ยที่เดินอยู่กลางแฟร์เวย์นี่
ทำไมถึงใช้เวลานานกว่าปกตินะไม่แน่ใจว่าช็อตแรกนี่ไปเจออะไรมาและจริงๆด้วยสกอร์ตอนนี้ของเจฮันดาก็สำคัญนะเพราะว่าตามหลังผู้นำเพียง1 สโตรกเท่านั้นนะคะนี่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นช็อตที่เท่าไหร่เพราะว่าตามที่เรียนไปแล้วที่ช็อตแรกนี่จะมีปัญหานิดนึงนะคะแต่ถ้าไม่ได้เสียดรอปอะไรนี่ช็อตนี้ก็ควรที่จะเป็นช็อตที่3นะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอเช็คสกอร์กันอีกทีหนึ่งแต่เอาเป็นว่าขอให้ทำ up and down ได้จากตรงนั้นแล้วกันเจฮันดานี่ถ้ายังจำกันได้เมื่อ2 รายการที่แล้วก็เป็นนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีนะคะวันสุดท้ายนี่ก็จริง2 วันแรกนี่เป็นผู้นำด้วยนะคะวันสุดท้ายก็ยังอยู่ในอันดับท็อป 5แล้วจริงๆลูกนี้ขึ้นมาสวยต้องพึ่งพัตเตอร์แล้วนะคะมาที่หลุม16นี่น่าจะเป็นคนแรกที่เห็นว่าเป็นนักกอล์ฟมือซ้ายนะคะในระดับเยาวชนของจูเนียร์เชั่นทัวร์แต่นี่ข้อมูลมาบอกว่าเป็นช็อตที่3แล้วนะเหมือนกับว่าช็อตแรกนี่ตีเข้าป่าไปแล้วแก้ไขออกมาไปตรงต้นไม้นั้นเลยไม่แน่ใจว่าข้ามไปหรือเปล่าถ้าข้ามมาก็โอเคนะแต่ว่าถ้าไม่ข้ามเนี่ยเสี่ยงกับ Red Penalty Area ตรงนั้นเจฮันดาเมื่อสักครู่นี้ตีเข้ามาดีนะก็ต้องลุ้นให้พัดนี้เนี่ยลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าสกอร์หลุมนี้จริงๆออกเท่าไหร่นะคะถือว่าพัดลูกนี้จริงๆสำคัญแล้วทำได้แบบนี้โมเมนตัมกำลังใจก็ยังน่าจะอยู่นะคะเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตกันสักนิดหนึ่ง
นี่มาที่กลุ่มข้างหน้านะคะชองฮวงน่าจะขึ้นก่อนนะใส่เสื้อชุดมาในเสื้อออกสีขาวนะคะชองฮวงลูกนี้ด้วยตำแหน่งลายยืนก็ต้องเล็งเผื่อขวาสักเล็กน้อยนะเพราะว่าลูกสูงกว่าเท้าไฟบอลก็จะรอเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะสั้นไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะหลุมนี้เป็นหลุมพา5นะคะหลุม16ก็ยังสามารถที่จะพัดเบอร์ดี้จากนอกกรีนได้นะที่เห็นตีหัวไม้มานี่ข้ามต้นไม้ใหญ่นั่นก็จริงนะแต่ว่ามาเจอต้นไม้ต่อหลุดมาอีกฝั่งหนึ่งของแฟร์เวย์นะก็ถือว่ายังโชคดีในความโชคร้ายยังพอที่จะสวิงได้หรือเปล่าตรงนั้นคือถ้าตำแหน่งลูกอยู่ตรงแนวรถที่อยู่เนี่ยตรงนั้นก็มีช่องออกมาที่กรีนนะคะนี่ขึ้นช็อต4นะโดยสกอร์ตอนนี้ก็ถือว่ายังอยู่ใกล้กับผู้นำอยู่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะแต่โอกาสเสียแต้มค่อนข้างสูงเลยหลุมนี้กลายเป็นว่ามาเกิดปัญหาที่หลุมนี้นะต้องมาเซฟโบกี้ไกลนี่ก็เป็นสกอร์ของรุ่นอายุ B-Boys นะคะผู้นำก็ยังคงเป็นเศรษฐวุฒินะคะที่1อันเดอร์พาตอนนี้นี่น่าจะตีไป 7-8 หลุมแล้วนะคะเจฮันดะก็สกอร์อัปเดตมา6หลุมยังอยู่ที่อีเวนต์พาอยู่แต่เดี๋ยวต้องรอดูในเรื่องของหลุมที่15สกอร์หลุมที่15ของเจฮันดานี่ขึ้นมาแล้วนะที่ก่อนหน้านี้เราเห็นก็เป็นสกอร์ออกพานะคะเป็นอีก1เบอร์ดี้ที่สำคัญนะชองฮวงน้ำหนักดีนะลูกนี้ชองฮวงเป็นนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เขาออกสตาร์ทในรายการแรกในรุ่นอายุ C-Boys นะคะแต่ในช่วง2ทัวร์นาเมนต์หลังที่ผ่านมาเนี่ยชองฮวงขึ้นมาเล่นที่รุ่นอายุ B-Boys เลยนั่นหมายความว่าโอ้โหแบกระยะเยอะมากจริงๆมาพลาดเสียคะแนนที่หลุมนี้ถึง2แต้มเลยนะ
ก่อนไปที่หลุมก่อนหน้านี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น A Girls ออกมา2คนนะคะนักกอล์ฟจากเวียดนามแล้วก็สิงคโปร์นะคะวูฮวงอันนักกอล์ฟจากเวียดนามเข้าลูกไม่ดีลูกนี้ออกมากับแอชลินเมนชูไม่แน่ใจว่ากลัวเพื่อนเหงาหรือเปล่าน่าจะเข้าคอนแทคบอลไม่ดีกันทั้งคู่เลยนะแล้วก็ด้วยสกอร์ตอนนี้ของรุ่น A Girls นะผู้นำก็จะเป็นเอริสาบินทจิตนะคะที่อีเวนพาจริงๆต้องบอกว่า A Girls เนี่ยกลุ่มผู้นำ2คนนี้เนี่ยน่าจับตามองมากๆคือหมัดหนักทั้งคู่บอกแบบนี้ดีกว่าเอริสาบินทจิตกับอลิสาอินประสิทธิ์นะคะก็เมื่อสักครู่นี้ช็อตที่2นี่เข้าบอลพลาดนะคะต้องมาพยายามทำ up and down ในระยะ30หลาจุดตกถือว่าเป๊ะมากเพราะว่าถ้าตกในกรีนลูกนี้เนี่ยจะวิ่งเลยไปค่อนข้างไกลนะตกสั้นมากกว่านั้นก็ไม่ถึงกรีนดูว่าแอชลินจะรอให้เพื่อนมาร์คหรือเปล่าหรือว่าจะเล่นเลยน่าจะรอให้เพื่อนมามาร์คลูกก่อนนะคะเพราะตรงนั้นนี่ดีไม่ดีชิปอาจจะไปโดนลูกก่อนได้ไม่ได้เสียโทษปรับนะเพราะว่าโดนจากนอกกรีนแต่ว่าโอกาสลงอาจจะน้อยหน่อยระหว่างนี้เรามาดูรุ่นอายุ A Boys กันนะคะที่กรีนหลุม8กลุ่มนี้ก็ออกมา2คนนะคะที่เห็นอยู่ในบอร์ดทรายก็คือยวงไฮน้ำจากเวียดนาม
ชีวิตยังไม่หลุดออกจากบ่อทรายเลยนะตอนนี้เหลือระยะเซฟพอสมควรเลยลูกนี้นี่ระเบิดทรายมาหลายช็อตแล้วนะคะไทยน้ำแล้วตอนนี้จริงๆคือมาพลาดเสียคะแนนที่หลุมนี้นี่สำคัญมากเพราะว่าตำแหน่งตอนนี้อยู่ในอันดับที่1ร่วมอยู่นะคะเบาไว้ก่อนนี่ถ้าตีช็อต2ไปตกทรายตรงนั้นนี่เผลอๆนี่คือช็อตที่5ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจบหลุมนี้ต้องรอสกอร์อัปเดตกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ผู้นำร่วมนะไฮน้ำก็มีปัญหานะคะที่นำร่วมอีก2คนคือทีมริชเชอร์แล้วก็ชอนจูการสักสกอร์นี่อยู่ที่บวก3นะคะก็ตามหลังผู้นำอยู่1สโตรกก็ถือว่าเป็นนักกอล์ฟไทยนะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในตอนนี้ในรุ่นอายุ A Boy ใช่ไหมร่วมกันกับพักสรันยอดเยี่ยมคือเจ้าตัวก็น่าจะรู้นะคะว่าเพื่อนในกลุ่มนี้สกอร์เท่าไหร่ยังไงก็ต้องพยายามไล่ตามกันนิดหนึ่งเซฟพาร์เมื่อสักครู่นี่กำลังใจมาเต็มแน่นอนกลับมาที่หลุมพา5นะคะหลุม16นี่อยู่กัน3หนุ่ม3มุมเลยสเตฟานโนทามิน่าจะพัดก่อนพัดก่อนนี่ไปมาอาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งเลยนะระยะตรงนั้นเจฮันดะผู้ที่อยู่ใกล้ผู้นำที่สุดในตอนนี้นะคะด้วยสกอร์อีเวนพาโอ้โหอีกนิดเดียวเจบอกว่าระยะนี้พัตเตอร์ไม่ต้องใช้นะเวจพอสเตฟานโนก็ไม่น่าจะรอเพื่อนนะขอพัดก่อนเลยบาเวชอีกหนึ่งนักกอล์ฟจากอินเดียนะวันนี้ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่
กลับมาที่หลุม 8 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เห็นตัวสูงแบบนี้คือยังเป็นนักกอล์ฟในรุ่นอายุ A Boys อยู่นะคะทีมริทเทอร์นี่ตกบังเกอร์กันค่อนข้างเยอะนะคะสนามแห่งนี้หาแฟร์เวย์กันยากนิดหนึ่งออกมากับว่าพลตั้งเจริญที่ช็อตมาดีนะตรงนั้นนี่มุมเปิดก็อยู่ขอบเรนทางด้านหน้านะคะไม่ได้เสียหายอะไรก็ในรุ่น A Boys ตอนนี้ทีม Ritter เองก็เป็นผู้นำร่วมอยู่กันกับซอนนูจูนะคะก็อีกสักประมาณ15 นาทีนะเราจะสลับไปเป็นรับชมการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะคะตั้งแต่ 10:30 ไปจนถึงบ่ายโมงนะคะก็ต้องขอเรียนท่านผู้ชมตอนนี้ก่อนเลยว่าต้องขออนุญาตผู้ชมชาวไทยด้วยนะคะเนื่องจากว่ารายการ JT นี่ก็จะมีการทำไลฟ์สตรีมมิ่งค่อนข้างยาวนะคะแล้วก็มีผู้ชมเนี่ยจากต่างประเทศรับชมอยู่ด้วยนะก็จะมีช่วงที่บรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยตอนนี้สกอร์ของต้องบอกว่าเรียกว่าฝั่งผู้ชายกว่า A และ B คืออย่าลืมว่าในรายการ Generation Tour เนี่ยเรามี Division A B C และยังมีคลาสของ Open Boys แล้วก็ Open Girls ด้วยนั่นก็คือ Division ที่เรารวมรุ่นอายุ A และ B เข้าด้วยกันนะคะฝั่งของผู้ชายเนี่ยใน Open Boys ผู้นำมาจากไฟ B นะคะนั่นก็คือเศรษฐวุฒินั่นเองด้วยสกอร์1 อันเดอร์พาร์แล้วก็อันดับ2เนี่ยก็ยังเป็นนักกอล์ฟจากรุ่น B Boy เช่นกันนะคะเจฮันดะที่อีเวนพาส่วนอันดับ3ก็คือรุ่นอายุ A Boy ซะทีม Ritter นั่นเองที่ออกมาในกลุ่มนี้ที่2โอเวอร์พัดบอดี้จากนอกกรีนค่ะวพลระยะตรงนี้ที่สนาม Treasure Hill ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะเหลือระยะพอสมควรเบอร์ดี้เพื่อกลับไปเหลือ1โอเวอร์พานะคะไม่ลงก็คลอเคลียร์ไว้ก่อนนะตรงนี้ทีม Ritterก็ยังเป็นผู้นำร่วมอยู่ในรุ่นอายุ A Boys ที่2โอเวอร์พานะคะนำร่วมกันกับชอนยูจูนี่เป็นสกอร์ที่ถูกอัปเดตไปเมื่อประมาณ15 นาทีที่แล้วนะคะ
ตอนนี้ที่เห็นชื่ออยู่ข้างด้านบนนะทรันไฮน้ำที่เราเห็นตีพลาดที่หลุมนี้เนี่ยเสียไปหลายคะแนนนะคะตอนนี้นี่ไปอยู่ที่บวก5แล้วเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผู้นำในรุ่น A Boys ก็จะมี2คนนะคะดูผู้ชายแล้วเรากลับมาดูทางฝั่งผู้หญิงกันบ้างที่หลุม16เกมแพลนไม่ได้ต่างจากผู้ชายมากนะคะสำคัญระวังล้ม สำคัญที่ช็อตแรกและช็อต2เลยนะคะหลุมนี้คือส่วนใหญ่พา5จะบอกว่าสำคัญที่ช็อต2ช็อตแรกพลาดไม่เป็นไรแต่หลุมนี้เนี่ยช็อตแรกพลาดเป็นนะคะเพราะว่าถ้าช็อตแรกพลาดเนี่ยคือมันพลาดถึงเสียแต้มด้วยเลย1 2ครั้นจะแก้ไขออกมาเนี่ยมันจะมีน้ำขวางอยู่พอสมควรนะคะวูฮวงอันที่เห็นเดินไปไกลๆฝั่งโน้นนี่แอชลินนะคะเดินไปทางโน้นแล้วดูจากไฟบอลนี่เล็งเข้าหาธงเลยนะแล้วตรงนั้นนี่มีโอกาสที่จะตกไปอยู่ใน Red Penalty Area สูงนะคะคือตีช็อต2ตรงนี้เนี่ยเวลาคำนวณระยะออกมาแล้วมันอย่างที่เรียนนะว่ามันล่อตาล่อใจมากที่จะตีบุกเข้ากรีนแต่ว่ามันคือการตีขึ้นเขาแล้วก็แสลมในวันนี้ก็ไม่ได้เป็นใจเท่าไหร่นะคะไม่ได้ตามลมเพราะฉะนั้นเรื่องการคำนวณระยะเนี่ยวันนี้กระแสลมมีผลพอสมควรแอชลีนนี่ตีมาก่อนก็จริงแต่ว่าเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันเหมือนไม่แน่ใจว่าจะถามว่าเห็นลูกไหมนะเพราะเหมือนทีมช่างภาพเราอาจจะเห็นว่าลูกแครี่ตรงไหนนะคะแต่เห็นชัดเจนนะว่ามันอยู่ใน Red Penalty Area นะทีมช่างภาพบอกว่าลูกนี่แครี่มาโดนเสานะแล้วก็อาจจะกระเด้งตกเข้าไปในเขตแดงตรงนั้นก็ระหว่างนี้มาดูกลุ่มที่น่าสนใจนะนักศึกษาบินทจิตรุ่นอายุ A Girls ตอนแรกนี่นักศึกษาบินทจิตนี่ออกสตาร์ทมา3หลุมนี่เป็นผู้นำอยู่ที่อีเวนต์พานะแต่ว่าไปพลาดเสียโบกี้ที่หลุม13แล้วก็หลุม14ตอนนี้นี่กลายเป็นว่ามาอยู่อันดับ3ด้วยสกอร์บวก2ออกมาด้วยกันกับเอริสาอินประสิทธิ์นะคะ
แล้วก็ทันบาวนี่3 คนนี้นี่อันดับ 1 2 3 เลยนะใน A Girls ก็น่าจะหยิบแค่เวจเท่านั้นนะคะที่หลุมพา4สั้นหลุม 15 เอลสาอินประสิทธิ์ตอนนี้สกอร์อยู่ที่บวก1ตามหลังผู้นำ1สโตรกด้วยระยะตรงนี้นี่ความจริงแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นเอลสาอินประสิทธิ์ตีพลาดกรีนสักเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าลูกนี้นี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในบังเกอร์หรือเปล่านี่กลับมาที่แอชลินนะคะก็กรรมการก็มาดูนะว่าต้องทำยังไงต่อแต่ความจริงแล้วตรงนี้ก็ต้องวัด2 คัพเล็งนะคะใช้กฎของ Red Penalty Area ก่อนหลังจากนั้นค่อยใช้กฎถนนต่อนะคะ คือการดรอปเนี่ยบางทีเราก็เห็นแล้วว่าโอเคดรอปแล้วเนี่ยมันน่าจะอยู่บนถนนนะเราก็ต้องใช้ฟรีดรอปต่อได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในกฎกอล์ฟเราไม่สามารถที่จะทำลัดขั้นตอนได้นะเราต้องใช้กฎของ Red Penalty Area ก่อนนะที่ตีตกไปในเขตอุปสรรคตรงนั้นแล้วทำการดรอปหลังจากนั้นถ้าลูกอยู่บนถนนเล่นไม่ได้หรือยังไงเนี่ยค่อยใช้กดฟรีดรอปอีกทีหนึ่งนะคะก็สำหรับกลุ่มนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควรนิดหนึ่งระหว่างนี้นี่กลับมาดูกลุ่มผู้นำของ A Girls กันก่อนนะคะที่หลุม 15แล้วเป็นอย่างที่กล้องแพลนไปจริงๆนะเมื่อก่อนหน้านี้ตีพลาดนี่ระยะประมาณแค่100 หลาเองนะคะเพชรสายอินประสิทธิ์แต่ว่าระเบิดทรายลูกนี้ขึ้นมานี่ปรบมือให้นี่มีกี่นิ้วนี่ปรบให้หมดเลยนะโอกาสที่จะเซฟพานี่ถือว่าเยอะมากแล้วก็จะเป็นเซฟพาที่สำคัญนะเพราะว่าตอนนี้ในตามหลังผู้นำที่ออกมาในกลุ่มเดียวกันนะคะ1 สโตรกผู้นำคือทานบาวงีเป็นนักกอล์ฟต่างชาตินะคะนักกอล์ฟจากเวียดนามเมื่อทัวร์นาเมนต์ที่แล้วนะคะที่ผ่านมานี่เอริสาบินทจิตแล้วก็อลิสาอินประสิทธิ์ก็ต้องบอกว่าขับเคี่ยวสู้กันมาจนถึงหลุมสุดท้ายจริงๆนะคะผลัดกันเป็นผู้นำมาตลอดทางแล้วสุดท้ายเนี่ยแชมป์ตกไปเป็นของเอริสาบินทจิตนะคะต้องมาลุ้นกันว่าในรายการสุดท้ายของจูเนียร์เชียนทัวร์เนี่ยเอริสาอินประสิทธิ์จะสามารถที่จะเอาแชมป์คืนมาได้หรือเปล่าไปพลาดเสีย2 โบกี้ในหลุมที่ผ่านมานะคะจะเอาแต้มคืนได้เลยไหมในหลุมที่ 15ลายไม่พอลูกนี้ก็ยังตามหลังผู้นำอยู่2 สโตรกนะคะ
นี่ก็จะเป็นพัดเซฟพาของผู้นำเช่นกันนะคะทานเมานิแต่ต้องเรียนกันว่าด้วยสกอร์ของทานเมานินี่หลุมที่แล้วสกอร์ยังไม่ได้อัปเดตนะคะแต่ที่แน่ๆนี่มาเสียแต้มที่หลุม15อย่างน้อยๆนี่อยู่ที่บวก1แล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตในหลุมที่14กันก่อนนะคะนี่ระเบิดทรายขึ้นมาสวยจะจบอย่างสมบูรณ์แบบพัดนี้ต้องลงด้วยพายอดเยี่ยมค่ะลูกนี้แอชลินนี่ก็ดรอปมาแล้วนะคะเมื่อสักครู่ที่ตีตกน้ำไปถ้าช็อต2นี่ตีตกน้ำนี่ช็อตนี้จะเป็นช็อตที่5นะคะแต่ว่าโยนลูกนี้เข้ามาสวยมากแอชลินก็เสียอย่างน้อยๆ1คะแนนแน่นอนนะคะแอชลินลงเพื่อเสียเพียงแค่1คะแนนลุ้นจนเหนื่อยเลยลูกนี้จริงๆเป็นพัดดีที่ไม่ลงนะเมื่อสักครู่
このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST、B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those? Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Good morning from Thailand. I'm Pat Santradi and Nam Padung. You guys are with me. Welcome you all to the Junior Asian Tour. This is our 6th event, which is our final event in 2023 seasons. How do you think about the games and everything so far? Yes, certainly, Pat. It's been fantastic to hear you commentate this morning in an all-Thai commentation. My name is Nam Padung. I'm here alongside with Pat Sansardi this morning. I went out on the golf course this morning and the wind is certainly swirling around, very much so, Pat. There's a lot of breeze in the air out there. The wind's starting to pick up and the golf course is starting to continue to get tougher and tougher for these young players to score. And here we are with the C Boys division. You can see from the physicals, we have to say one more time, this is C Boys. Yes, certainly. These boys are big. They're long hitters and certainly able to take advantage a lot of courses, but not this one, Pat. Not at this golf course here at Treasure Hill in Chonburi. Certainly a very tricky, lots of dogleg left and right. Just like I mentioned, Pat, look at that flag swirling. I know, it's the wind's really breezy since this morning, and we don't see much in Thailand, but of course this is winter time, so a little wind breeze. Certainly blowing those birdies' opportunities away. Yeah, blows away, blow out. Pat, give us a little update on the scores, where the top of the leaders are at. Where are we at for the C Boys class here? Well, C Boys here actually we have Wanagon Benugun coming out with Natagon Benugun in the same group, and the leader is Wanagon. They were twins. And of course, this young man on the far right is Desi. Certainly a very young, talented player from Vietnam, I believe. No, China, I apologize, China. Certainly with lots of players from different nationalities. What Daisy is 2 shots behind the leads, sitting at +3. I would say not so far. This is only the first round. Yes, certainly. This is our last pairing for the day. The C Boys tailed off for the as the last group for this event for today. It will be switched around tomorrow, where the C Boys will go first and then the A division will finish off in the last pairings tomorrow. This is our leader, Wanagon, at 1 over par. Look at that trickery play. A little spin action, fantastic landing zone for him.
All right, and he's in with a tap in there for a par. Wanagorn, nickname Dream. It's hard for us to identify them actually. Yeah, certainly now here in the white, Natagorn, nickname Deal. I beg them for not having the same outfit. Oh, so close. That putt is breaking very, very hard. Just one shot behind the least. He's sitting at 2 over par. I'm gonna check the score one more time after it's been updated at this hole. Mm-hmm. And of course, don't forget about Desi. You could see the size difference between the two twin boys and his playing competitor here. But you know what? It's not about the size of the dog. It's about Nope. the size of the fight in the dog, Pat. Exactly. And Desi's certainly showing his heart. Trying to save par here. And there it goes. Just like I say, it's all about the fight in the dog. Certainly Desi's showing his competitive edge here. And of course, for this tournament, we have to thanks to our sponsor, Trustgolf, the best technology in golf, Bangkok Bank, B Grim Company, Trust Pharmacy, Bond Holding, The Gents, Adidas, LeBorn, LMV, Official Media AS Play, Trust Live Streaming, Bridgestone Golf Thailand, Balance Golf Nutrition, Udon Panit, Sun Protection Smooth Cream, Sunglasses, Scooter, All Pro Life, No Sleep, No Bounce, and of course, Treasure Hill Golf Club. This is the 8th. Not a very long par 4. This is B Girls Division. Let's switch back to hole number 16. This is a par 5 and we have to mention this hole. This is a signature hole of the Treasure Hills. I mean, the layout of this hole is, I would say, tremendous. Very beautiful, but Yes, certainly. it's kind of risk and reward hole, I would say. Can't put it any better than that, Pat. It is a very tough, tricky par 5 here at Treasure Hill. Certainly the signature hole. Player has to elect whether they're going to go for it for that second shot or not. If they don't, they have to lay back exactly where Arissa Impresit is at right now. I believe with this much wind, she chose to play the safer route here today. Alright, Arissa Impresit, past champion, multiple champions, multiple winners on our tour, with her wedge in hand. Not still finding the green yet. She also missed the green with her wedge distance in the previous hole. Tan Bao Nhi from Vietnam. Always a pretty good shot.
right, and on the far left corner of our screen right there in the shadows is Arissa Bintagit. Certainly in the shadow, but her game is in no shadows by any means. She certainly knows the spotlight. She's been at the top of the leaderboard before. She's also been champion on our tour multiple times as well. But before we go back to Arissa Bintagit, let's take a look at Rose. Nichikamon. And of course, this is the B girls division. And Nichikamon is sitting on top at 2 over par, followed by Suritpriya Pruksanuban at 3 over par. Nichikamon is coming out with Ramida Vishushan. This is the first time that we see her in the Junior Asian Tour, I believed. Alright, and as the competition continues to heat up between the B girls H division, Ramida with her par save here. Alright, Nisha, come on. Alright, quick switch back to Arissa in pursuit. This is her 4th shot here on the signature par 5 here at Treasure Hill. Just a little nifty chip shot. Look at how much those greens break from right to left. Very undulated green here. Everything sloped from right to left, front to back. Certainly making it very hard for these girls to get it close. Oh, it seems like Arissa Bintagit might have chunked her chip shot just a second ago. And this is her 4th shot here coming into the screen. She's got to play it well above the hole there because it's swooping right to left very fast. Look at that, folks. Especially with the conditions today, the wind swirling, the greens are certainly going to be much harder, much faster, and much more challenging for these players. We spoke lots on the 2 Arissa, but let's not forget about our player here on the left-hand side of the screen, all the way from Vietnam, Tan Bao Ni. Tan Bao Ni, this is her 3rd event with us. Certainly had great finishes so far with us. Top 5 a couple of times. And all the sun, folks, all the sun. The tide has turned. She's got birdie opportunity here in hand. Oh, Sad miss. certainly if she would have sunk that, that could have been a 2-shot swing between the 2 Arissas. She's doing fantastic, and guess what? Tan Bao Ni, right there, that young lady in the middle of our screen right now is the leader for the Class A Girls H Division, all the way from Vietnam, folks. Just a little note behind that score. It's not really up to date yet. The score have been updated through 4-hole, through 3-hole, but still, soon it will be updated. Keep you guys posted.
right, Arissa Bintich with a clutch putt right there. That's going to save her a par there. No harm, no foul here on this signature par 5 hole here at Treasure Hill. Par safe, shouldn't be any problem. We'll break from right to left a little. It's one shot behind the lead, sitting at +1. Score has been updated through only 3 holes. Oh, Pat, that's exactly what we've talked about. The putter let her down on the last event. Wow. And it seems like she has not uncrinkled those wrinkles quite yet with the putter. Couldn't believe that we saw that putt from Ersa Interset. It's a very normal tapped in putt. And the lies, I wouldn't say difficult. And she's not one to ever show a lot of emotion on her face, but right there, you could sense there's frustration. I mean, don't forget that her profile is very unique. Yes. She's actually a national, representing Thai national team. Yes. Have been played in many events, like NSW, Australian Women's. She has so many experience, but missing that part, that hurts a lot. Let's switch back here to the fairway here on the signature par 5 here at Treasure Hill. You could see why players have to make some very tough decision here on the second shot. But where Benakun is, or I'm sorry, Wanagorn is, here in the black shirt, he is completely blocked out. He can't even go over those fences because those coconut trees are in his way. His brother will go first, Natagorn, and he will punch out. If you don't put yourself in a good position off the tee, you are in trouble. I mean, we mostly heard that the most important shot for the par 5 is your second shot. But at this par 5, it's from the tee off, since tee off. Yes. Yeah, and even though Wanagorn is in the fairway, he's too far left. He cannot go for it. Try to draw it around draw there, the shot a little bit. Certainly the golf course requires a lot of shot shaping ability here, doesn't it, Pat? That's correct. And with this windy condition, yes. Wow. You see those white fences. That's for the viewers at home, penalty area. You think that's pretty. For players, that's the do or die kind of line right there for them. You see, if you move up the fairway to the right a little bit, you have a chance to go for that green here on this signature par 5 hole. Not a very good situation, Daisy. You see that pole, that blue pole, blue and white pole, that is a 200 yards measurement to the mid of the green. I love seeing the sportsmanship out of Wanagorn here, helping his competitor, looking over his shoulder, making sure he does take the legal drop. Of course, there's lots of rules in golf. Golf, a lot. Yes. I'm still thinking, is golf the sports that have the most rules in the world? I mean, it's a lot. There has to be lots of rules.
Well, he's actually not didn't hit the first shot into the water, but second shot, which means this is the fourth now. Oh, he hit the second shot in the water. Already. We did not see that No, on the we screen didn't. here. Gonna lay Desi. up. Love his action though, huh? Beautiful swing. Should be okay. Still developing his game. And remember, folks, this is a junior tournament, a high-level junior tournament. You can still see the kids growing, getting better, improving by the second here at Junior Asian Tour. Physically and mentally. You see that flag stick? Just absolutely howling. You're gonna take some time to walk around that red penalty area. Yes. And it's uphill, so give them a little bit of a time. Yes. The screen does not do it justice, but that fairway slopes severely from right to left. Where Benakun is, right there, he certainly laid it off too far to the right of the fairway there. Now he's squeezed by that tree on the right-hand side of the fairway. We're not sure exactly where his ball is, but it seems like he's in a bit of a sticky Wow. situation here, Pat. Wow. It's just hard to get to the flag. Very hard, just like you mentioned earlier, that we have the trees in the front right. Also the bunker. And the whole location is just 5 pace from the right. Yeah, very choked down situation. Gonna run. Just has to put some kind of club on that ball, trying to make the best contact he can. And make the best up and down later. Yes, It's very hard to find the greens at this point. I agree. I'm gonna blame on the second shot there. Hitting too far off. I mean, look at the size. See boys at age division between 10 to 12 years old. And he's already more than 170 centimeter tall. Let's switch back to the 18th green. Ashland. Hit it to Singaporean player. Singaporean. One of the player from the Black Mountain Academy. Pat. Oh no. Oh no. She did not catch that exactly the No. way she thought at all. I mean, the lies around the green is very hard. Mm. On the grasses. Mm. Yeah, for players that has not played in Thailand before, grain has such an effect here in Thailand, especially in Chonburi. It's Bermuda grass all the way. If you ever have to chip in the grain, you'll know exactly what these players are going through. Wanagorn. My apologies, Natagorn. Now you're switching. Natagorn, after that chip out, he needs to put this wedge tight to have a chance to save par here.
Oh, and yes, he does, Pat. Look at that. Beautiful wedge shot there from Natagorn. Alright, and there is Wanagorn with his chip up as well. All of a sudden, he has a longer par save than his twin brother, even though he did not get in the same situation as he did. Alright, Desi has a similar chip that Arisa and Persit had earlier here. Just gonna break from right to left. And nobody plays enough break there, Pat. Nobody. Everybody underestimate that severe slope coming from right to left, just like you mentioned, Pat. Tough situation calls for tougher players. Don't forget that their score is one shot behind each other in this group, so a shot will hurt them. A little jump there after his stroke. Yes, that's a bogey there. Seems like he dropped a shot even though he played that hole perfectly, Pat. And don't forget he's at the top of the leaderboard in C Boys. Giving his twin brother a run for his money here today. Oh no, Desi missed it on the low hand side as well. Alright, all of a sudden Natagorn is the only one that has an opportunity to save par here on this tough par 5. Alright, and he's in for a par there. Beautiful par save up and down from the middle of the fairway there after finding trouble on the right hand side of the fairway. Here's the 15. Let's take a little short break here, and we're gonna come back to the live soon.
We're still on the 15 green. This is a short par 4. And this is of course the first group that starts. 3 more holes to go. Samu Tan putt off the fringe. This is a boys division and Samu Tan sitting in the second place with the score +3, but it is updated to only 12 holes. Need to keep coming. A nice touch there. Still cannot find the right one yet. Apologize for the signal. Yes, certainly we are deep in the provinces of Chonburi. Certainly the signal has been a bit of an issue here for us, but we certainly are trying to capture the best moments of our tournament for all the viewers all around the world.このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those? Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.
come right back to the game on the 18th. I would say one of the difficult finishing hole on the 18th here at Treasure Hill. Yes, especially with those rocks in the middle of the fairways there, Pat. Eagles are playing off at 374 yards. They're gonna avoid that big trees on the left side of the fairway. And Town Bounty seems to having a pretty good life there. All right, Arissa Impricit. Yes, as I had to think about it for a quick second there, Pat. Let's see if she can find her form back here. It's a couple of errant shots. And for the Eagles division, we're gonna wait for the score to be updated again. As of now, Town Bounty is the leader after the 4th hole at even par. Yes. But again, we're gonna wait for the score to be updated until the 8th hole. Yeah, certainly. But if you look at that layout, folks, you can see how narrow that fairway is. It's just a straight shoot from the tee to green. Sometimes we say it like it's such a straightforward shot, but the narrower it is, the more pressure off that tee. And this green isn't wide either, but it is very deep. Today, the pin location is on the front side of the green, only 10 pace in from the front edge and 8 paces from the left-hand side. Alright. Bow, knee. Did she give you a nickname for us as well, Pat? Nope. She's certainly a very soft-spoken young lady, but her game is not soft by any means. Just a little bit too firm on that chip shot on that last one, folks. She needed a little bit more grab, a little bit more spin off that chip. Didn't quite exactly catch it right. Let's see if Arissa Bintachik could do better. Alright, Arissa in pursuit now. Need some soft hands, delicate touch. Just a little check off the fringe there, and of course, what a fantastic chip in. Wow. This young lady's full of spectacular moments, isn't she, Pat? Couldn't agree more. I'm speechless. And look, a different color bag again, Pat. Matching? Fantastic chip in from Arissa Bintachit. That's a good momentum into the back nine. The score probably down to 2 over par, not including the 8th hole. We're not sure what she gets in the previous hole. But if it's a par, then she's sitting at 2 over par.
Tan Bao Ni. And seems like the score has been updated. She is 1 over par. And just a little drizzly par save. Look at, she barely touched that ball, Pat. That thing just kept rolling and rolling and rolling on by the hole there, folks. I mean, the green on the 18th, wow, the slope is pretty sweet. Alright, Arissa in pursuit now. Alright, beautiful par safe there for Arissa in pursuit. Seems like she's finding her groove back with that putter. Especially with that arm lock technique. Very unique one, but it's starting to be a very popularized in the tours, whether it's the ladies tour or the men's tour. Tan Bao Ni will drop a shot here, but she does not want to drop more than one. She's got to clean this one up, and right away, as we mentioned that, Pat. 3 putts from that distance. Oh, goodness gracious. 4 shots from the edge of the green there. That will Affects her game. Yes, definitely. I And think, not very good momentum into the back 9 also. yes, I believe she just lost her lead right there. Surely she will. Right in those moments, just now. Alright. On the 7th green. We have not seen this group yet, Pat. And certainly we are pleased to see this young lady, Sarit Priya, in the green shirt, white pants, fixing her ball mark on the green. And of course, her playing competitor in the bucket hat is Song Ryu Lin. International players. The wind continues to blow harder and harder, Pat. We have not seen this kind of conditions here at this golf course yet. Not even during our qualifying round or our official practice round, Pat. What do you think the leading score will be for each class, each division? I mean, with the course condition, I don't want to say this, but I believe it's going to be even par will be the best, or maybe just -1 or 2. Because, I mean, the wind. Without the wind, it will be, easier, much easier. But today, the Yes. wind seems to be blowing a lot, and it's going to be affects all the game of the players. Yes. Pat, what would be one advice you give when you have to play in such windy conditions? I would say do your best and keeping your mentality great, because your mental is everything. Yes, certainly it's gonna be a tough situation no matter what, but to keep a strong mentality, knowing that it is a grind, it is a hard work out here. You have to fight for every shot, for every par save. Birdies aren't coming by so easily. I would say never give up is the key. Song. Wow. Very aggressive with that stroke there, Pat. Very, very aggressive. Just 2 shot behind the leads, but I have to drop this shot here on the back 9 will probably hurt her a bit. The leader in B Girls division is, of course, remains at Nichigamon Panapisan
at 3 over par, followed by here Surit Priya at 4 over par. Just one shot away, anything can happen. She can switch the position. And Nichakamon and Surit Priya has literally grown up playing golf together. Just about at every level. They've traveled to the States together. They competed in US Junior Worlds together. And now Fight they're together. competing on Junior Asian Tour together. Not in the same pairing. I think we're saving that pairing for those final days. Surit Priya. Big safe. Oh, birdie attempt. My apologies. So she's in for a par tap in there. Pat, look at the color coordination this young lady's starting to have. After you told her that, you know, her colors are all over the map, look at this now. She's got the highlighted green shirt and the highlighted green shoes, matching white hat. Of course, that's how the stars shine. I love it, Pat. You are the fashionista. Yes, folks, look at that wind just absolutely howling out there. I believe it's blowing up to 15 to 20 miles per hour with a wind gust of 30 this morning. My guess, Pat, today low round will be 1 over par. Fine, I'm -1. Okay, well, we'll have to see where Tay stands. I bet you Tay picks even par. It's hard to see red numbers with these conditions. It is, it is. Wow, and here, what are you doing in here, Nichikamon, the leader? Wow, I would say this is the lucky lies here. One more step, and you're gonna have no choice but just hit it off to the fairway. Well, the whole location is tucked on the right hand side behind that big trees in front of the green. Apologize for the CG mistakes. Nichikamon is sitting at +3 now, who is the leader in B girls division. And this is a good recovery. Don't want to risk anything on the right hand side, but just heading to the safe zone, safe spot. Ramida. Wow, fantastic approach shot there by Ramida. Great pitch. Yeah, beautiful distance control. Great judge of the wind there. Here's C-Boys division. Just saw that Wanagon just missing the chip shot. Not a very good contact here. Those into the grain chip shots, Pat. This is the last pairing, starting off the 10th, and here's their 9th hole on the 18th green. Gonna be side hill, not enough pace.
still got a lot of homework to do. Alright, Desi. Seems like he was too courteous with that downhill slope. Did not give it enough pace for it to trickle down there. Alright, quick switch back to Nisha Kamon. Our leader. All the way from Phuket. Trying to walk off this hole with a par. Oh no. Keep coming. It's a little bit downhill slope. But the lies isn't enough here. The pace looked just right. My goodness, Pat, that You thought it was gonna be green short, is right? so fast. Yeah, I thought she struck that by a mile from the TV. I mean, we can't really see this how the sphere, the slope are from the screens, but we guarantee you, Treasure Hill Golf Club never disappoint you with the slope. Don't believe? Come and try. Yes. It might not disappoint you with the slope, but it will disappoint your scorecard. Especially with the parents. Yeah. Here's important par save to remain the lone leader at 3 over par. Otherwise, Nichikamon gonna share the lead with Surit Priya at 4 over par. Can't believe how that ball went. It didn't break any left to right. Drop down one shot here. So she is now the co-leader with Surit Priya. Well par save here, Ramida. Yes, of course. Let's take another beautiful view, overlook view of Treasure Hill. While we're waiting for the group to catch up, let's take a short break here.
このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed.
けできるがอ๋อนี่ไม่ตั้งใจรู้เลยหรือตั้งโดน Yeah, every time I leave town and I'm like, oh, I'm going to see. Alright, let's bring you all back to the game. The first round is Junior Asian Tour at Treasure Hill Golf Club. This is a par 4, hole number 3. Yes, so we're right back to our Class A Girls H Division. Huang On Ru from Vietnam. Oh, and a little interference with the dog there, Pat. Slowing up the game. Come on, doggy. Alright, just a little punch out. She sees a little daylight there. You see that she could go two ways, left, right, or very far right. Seems like she's going right in the middle there. Must be a long iron here to try to keep it low, and she barely missed those tree limbs. Should be safe and sound. Back on the fairway now. Ashlyn. Oh, that pose show 150 yards. Oh no, and she seems like she scolded a little bit into the bunker there. That's a tough up and down for Ashlyn. Having around 100 and I would say 30 yard ish. Alright, after that punch out, She's actually sitting at +9. Apologize for the CG mistake. That's a little bit short. Couldn't find the green yet.
Here's on the 15th green with the A boys division. Let's update a little bit of the scoreboard here. Alright, of course, right at the top of that leaderboard is Tim Richter at 2 over par. Sian Nu right there, trailing only by 1 shot at +3. Puck Saran and Wapon right there as well at +4. And of course, Samuel Tan at +5. You could tell that the leaderboard is certainly stacked, and it is a very close place so far on the opening day for Class A Boys H Division. Of course, having the Puma hat here. Nguyen Hai Nam from Vietnamese. Alright, a nifty little pitch shot here. Oof, and it seems like he put too much juice on that thing. Spun it a little bit too good. Let's switch right quick back to the A girls divisions. This is her 4th shot on the par 4. I'm gonna sit tight there. Oh man, look at that slope, Pat. Back to A Alright. boys. Gansak. Very big, strong young man, Pat. I don't want to compare my muscles next to his, that's for sure, Pat. He's strong, he's fit, he hits it a mile. Good head on his shoulder. What else can you ask for from these young men? And of course, another highlight for him. Beautiful birdie from off the fringe there. Certainly a great birdie putt there. Gonna try to save this par putt. Walk off the 15 green with the par. And not quite right. Been talking about the Junior Asian Tour now here. What do you think? How do you think the Junior Asian Tour has affects all the juniors so far? I mean, with all the setup, all the past 5 events that we let all the players carry their bags by themselves, it helps a lot, right? Yes, certainly. Just like you say, Pat, we are teaching some self-discipline, some independency. You gotta learn to carry your own bag. You gotta learn to fill your own divots. You gotta learn to play on your own, especially when you play in bigger international events, bigger amateur international events, of course.
and certainly it has shaped our junior player into stronger players for the future. And Ashlyn, beautiful save there from Ashlyn, young lady from Singapore. We'll have to hear from her in our post-round interview how she did today. Alright, beautiful save from the young lady as well. Switch back to A class, boys division. yeah, class A boys division, Wapon. Young man has had all the experience in the world, had his first summer in the States this year, played in the US Amateur, played in the US Open qualifier, played in the state championship as well. But here's Tim Ritter. His first tee shot cut across all the all the trees, all the red penalty areas there. Just a short before. Yes, just went ahead and bombed it over everything. Another birdie chance here with Tim Ritter, who's actually sitting on top of the leaderboard at +2 after 9th hole. Score have been updated to only the first front 9. They are now reaching the 15th green. I mean, as we remember, Tim Ritter in our previous tournament, he also shot, one on the green. Yes. His first tee shot on the par 4 as well, cut across every single obstacle. Yes, let's just say he brought his big guns all the way from Germany. Certainly got lots of firepower. But you know what, Pat? When you have distance like that, it is such an advantage. And actually, with the course management that or a decision that he made there, that is actually the safest shot. He's got the biggest range to miss that tee shot there. If he chose to lay up, the fairway is much tighter. Alright, Wapon with a little bump and run and just a little too much run there. That's gonna be a difficult lie. See, I believe that's a wrong play there, Pat. It is. Should have used something with a little bit more spin, a little more height to land it a little softer, but we don't know exactly what kind of lie he had there. Maybe he had a bit of a sketchy lie, not able to use his sand wedge there. He had to elect with a 9-iron or so to bump and run that chip shot. Alright, Tim Ritter. 2 over par after 9th hole. That's the score that up to date. Swooping putt. It have a little jump thing. Oops. You need waters. Also well played.
quite there yet. But that's not a Ideal situation by any means. That is a tough situation to be in for this young boy. Alright, and then not an ideal either. Alright, and of course the wind continues to swirl, Pat. It is hard to judge out there. Very hard. Here we're with the B-boys divisions. Setterwood, of course, representing the Thai, and Duong Nguyen Men representing Vietnamese. And Setterwood, of course, shared the leads now, with Trong Huang at 3 over par. And again, left Wow. that chip shot short again. A little bit of trouble in paradise here for sure. Seems like he's had a little bit of an errant tee shot there. You know, this hole is doglegging from right to left very severely. It's almost like a 90-degree turn. It's difficult since the first tee shot Yes, already. certainly, and it's very tight and narrow. We'll judge with the speed control. But I got to say that I'm quite surprised seeing Trong Huang name sitting on top of the leaderboard. Don't forget that he started off the season in C Boys division, which means he's actually only, 12 years old. But He's he moved on he up. moved on up. Yes. But Pat, just as what we mentioned in the open ceremony this morning,
Chuang Huang is not a far hitter. Nope. He certainly is very precise. He's one of the smaller young men we have in the H division. Obviously hasn't hit his growth spurt yet. But you know what? This is his opportunity. This kind of golf course, he can be victorious here at Treasure Hill. Well said. Couldn't agree with you more. It's an advantage for Chuang Huang. AKA Harry. Harry. That's easier, Harry. Alright. Seong Nu cleans it up for another par there on his finishing hole. Switch back to our Class A Girls H division. Arissa and Prasit. See, this is the uniqueness about this golf course is you have these like small trees plot in the middle of the fairways. You got little rocks kind of plotted in the middle of the fairway. It's a Japanese designer kind of golf course. Oh no. And Arissa, we don't see her misstriking those wedges like that too often. We saw at least 2 holes already today. Not a very common thing for her. Of course, this is our A girls divisions. Just update a little bit on their scores. Erisa Impressive is actually on top of the leaderboard at 1 over par. Score have been updated through 11th hole. Of course, Integit sitting at 4 over par, tied the second place with Tan Bao Ni, and they happen to play in the same group. I mean, with this score, I believe they're gonna play together for the 3 rounds.
Well, both of the Thai players are missing the green here. Alright, after that missed strike there, off the fairway for Arissa Impresit. She has a nifty little wedge shot. Look at how far left she's lined up on this flag stick here. Certainly gonna break a lot. Watch this thing starts to go, Pat. Slow down. Oh, Hang on goodness. there. I apologize for the CG mistakes earlier. This is airside Impresit. Vintage it actually just hit over the greens. That's an even tougher situation there. Would you rather be in a bow situation in the bunker here, or would you rather be where Arissa? Can I not choose any? Both. Very tough situation, and looks like she caught We didn't see that. just a little bit thin. thin, yeah, and flew the green there. Not a good situation here. Yes, where Arissa Bintachit is, this ball will be just about impossible to stop. Well, she can choose either shift and run, bumping off the green, or carry in the green, but that requires a high chip shot. Quick spin. Oh, that's a little thin too. I would say a little top there. Whoa. That's a big mistakes for both Bintachit and Chung Mao. Really low chances for these girls to walk off with a par on this hole. Alright, Arissa Bintachit. Par chip now. Alright, just a little bit short. It's got a bit of a long bogey safe there. Bow. Also a little bit short with a long bogey safe, Pat. Seems like everybody's dropping shots here on this hole. And of course, as we take a look at this Class A Girls Age Division scoreboard updated, Arissa Impresit is in charge. She's in the lead at 1 over par. Arissa Bintachit and Tan Bao trailing by 3 shots at 4 over par. And of course, Nu Yen and Ashlyn is just finishing up as well on round 1. Tan Bao. I apologize. I thought it was a bogey putt. It is a par putt, Pat. It should be bogey, so it was a wrong mistake for CG there, mistake yep. there. Because she hit her second shot in the bunker, caught it thin behind the green, chip it short, missing a bogey putt, and it's going to be a double bogey save. Oh, wow. Lots of drop shot.
Important par save to remain at 1 over par. I'll say well putt. Okay. Seems like she's the only one in for bogey here on this hole. Well, +2 now is still good enough to lead in Open Girls and in A Girls divisions. Yes. Here's another bogey save. Yeah, certainly. And from the looks of it, Pat, you could tell today's such a grind for these young ladies. They're usually just out there sinking pars and birdies. Today, it's all about par saves. Different game. When you miss a couple of a putt there, losing a point, it just affects your mental game. And it's gonna bring everything down. Your tee shot, your shots, your putts. Couldn't agree more, Pat. Very well said. Wow. She also missing the shot here. Oh, wow. That will be a 2 drop shot there. That is a double bogey for Arissa Bintachit. You're gonna try to sink this one in if you're gonna tie for the second place. Baungyi. Alright. Dropping 2 is better than dropping 3, Pat. Well, you can't think any better than that. Yes. It's hard to stay positive. It is. This game certainly is mean. Alright, you could see, this is what I'm saying. The signature thing about this golf course is you always have these kind of small trees or tall, skinny trees kind of plot in the middle of the fairways. Now, Benekun has to make a decision, and it seems like he's electing a high draw shot shape around that tree there. Oh, and a beautiful shot strike there. Whoops, But down. the green just won't let him hold that. It's a very awkward green. It slopes from the front to back, so everything landing on the green will take a massive bounce. Alright, Desi. Oh, safe and sound. Missing into the right spot there. Plenty room of landing area. Wow, this is the big drive. But not to gone. He's actually in the top of the leaderboard with the score of 2 over par. Oops, dogs. Got some company here. Decided to stop as well. Doesn't seem to care. So the ball sitting a little bit lower than your feet. So better not moving much of the lower body, and he did that just perfectly right. Wow, and the landing area. That was the perfect carry spot. Two over par for not to gone have been updated to only the 9th hole. So I'm gonna wait for the other 2 holes to be updated.
see it right there now? Another doggy Mm. decided to just walk there and Do a little sunbathing there, Pat. well, selecting a great spot to sleep in. Just one pace away from the golf balls. Want to see if. Oh, okay, let's switch back to the 15th. Well, the dogs still decided to sleep there, and when the gone doesn't be bothered. Look at how fast that ball's racing by the cup there, Pat. Fantastic judging speed there. I think thanks to the dog. You know what? You gotta play it as it lies, right? Alright, Dazzy, from the front of the green there. Needs this one to check up quickly. Not quite. Apologize for the signal there. Try to tap in first. Well played here, one gone. Alright, not to Goran's turn now. Chance to extend the lead. Not enough That would have been a pace. fantastic birdie. We haven't seen too many birdies here on this hole. Just update all the fans here a little bit about the live streaming. It seems like our live streaming through Facebook Junior Asian Tour fan page having a little bit of a problem with the signal there. So you can switch into the YouTube channel, Junior Asian Tour. The signal seems to be fine in the YouTube channel. Wow. Missing on the low side and had to swing a bit far off.
Oh no. This is a big miss. Yeah, certainly Big lots mistake. of drop shot there for Desi. And of course, for this great tournament of the Junior Asian Tour has come to the final events, we have to thanks to our sponsor that supported the tournament throughout the seasons. Trustgolf, the best technology in golf, Bangkok Bank, B Grim Company, Trust Pharmacy, Bond Holdings, The Gents, Adidas, LeBorn, LMV, Official Media AS Play, Trust Live Streaming, Bridgestone Golf Thailand, Balance Golf Nutrition, Udon Panit, Eurosun's Protection Smooth Cream, Sunglasses, Gooder, All Polarized, No Slip, No Bounce, and of course, Treasure Hill Golf Club.このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. Alright, right back to the live action with Bhavish. Young man from India. Playing fantastic golf so far, and of course you get a little hooray from him as well. Believed to be a birdie. 2 holes to go. And of course, Bhavish accompanied by Jay Honda. Yes, another interesting group for the Class B Boys age division.
Lots of fast players in this group. Very fast, especially Stefano Tami. Maybe too fast. He's wondering why that ball did not drop. But when we look at the Class B Boys H Division though, that leaderboard is completely stacked. We got Trong Huang at the top of the leaderboard at +4. And lots of players trailing just by one shot. Everything is still up in the air for these young men. Jay Honda just took the flag stick out. Seems like he's eyeing out a birdie opportunity from off the green here. Sorry for our signal. It is a little bit laggy. We are in the deep parts of the Chonburi province. In the middle of the mountain as well. It's gonna be a good save after that chip shot. All right. No problem there for Jay Honda. Switch right quick into the 18th green, finishing hole for this group. Yeah, very narrow tee shot. Long, skinny green. Everything slopes from back to front. And of course, there is our class, open boys class, updated leaderboard. Tim Richter at the very top at +3, tied with Sionu. Ooh, and a very, very dicey decision for that young man. That's a big swing from the side of the green there. And it's paying dividends. I'll take that for a high num. Yes, day one for our final Junior Asian Tour event is almost coming to an end. Our last pairing got just a couple of holes left. And on the blue shirt, here's Gansak. This is the third pairing, third group. The start of the first front nine. This putt should break right to left, going uphill the whole way. Gonna break from right to left. And did not put enough pace on this one to give it an opportunity to go in for birdie for Gansuk. Alright, Gansuk will go ahead and tap this one in. Not so much of a tap in though, Pat. It's still got quite a bit of meat on this bones. And apologize for the CG mistake. This is a par putt. His fourth shot. He missed that And missed putt. it on the low side there. After a beautiful birdie just a few moments ago from him. Not a good finishing hole for him. Yes, this was where we did our opening ceremony this morning.
Standing on that green, Pat, feeling the undulations with you guys. A lot. I feel for these players. Tron, par save. Wants to end the day with a good note. Oh, not a good stroke there. Pulled up left a little bit. Alright, and he dropped another shot. 2 bogeys to finish the round here for this pairing. You see the boys' head has dropped a little bit, but they still showed good sportsmanship. Gave each other the handshake. Well deserved. They live another day to fight. 2 more days to go. Yes. Yes, very unique course here at Treasure Hill. Yeah, Pat, with this windy conditions makes me think we're in Scotland or something. Except the temperature. It's quite high. Alright, you got Tim Richter there, right in the middle of our screen. Young man from Germany with lots of firepower, found himself some trouble here on the finishing hole. It's pretty important for him right now as he shared the lead at 3 over par with Sean Yu. But again, the score have been updated to only the 16th green. We don't know what he get for the previous hole. From the looks of it, he's looking pretty high up there. Trying to play this Rory McIlroy kind of high draw shot with that undulation on the ground, with the ball being above his feet. That should help him with the draw. But the lie though, Pat, that hairy lie, a little bit in the rough, that's going to be hard for him to elevate that ball quickly above those trees. Oh, I think and he then changed now. He changed his mind, grabbing a longer club, choose to hit. Apologize for the CG mistakes. Yes. Our tournament director, Tay, said he had the same shot here. Same scenario. Alright, electing to go low and not low enough. Did he get lucky? Oh no. Ooh. First He's got time we that see a trees. little aggression from Tim Richter. I mean, he's done well through 17th hole. He can't drop too much shot. Truly hole just number such a 18. narrow fairway though, huh, Pat? It is, and it's sloping right to left as well. I mean, it's a pretty difficult finishing hole here at Treasure Hill. Yeah, with my crooked drives, Pat, I wouldn't want to hit this tee shot either. Yeah, the really neat part about this course is that it has some age, so the trees are very mature. You can see how thick the forest really is. There's not much gap to escape when you do find the woods. Apologize for the CG mistake. This is Tim Richter. Third shot now. Needs to do something here if he wants to save par on his final hole on the opening day. And I would say that's a pretty fantastic effort there. He'll have a par save just outside of 15 feet. Wapon now. Ooh. Does not choose to drop, free drop from the card path. That would make it harder with less room to work.
Pat, hitting on the cart path with your feet on the cart path, that's like hitting on skates, right? It's gonna be really slippery. You see that flag stick? See that pin? Yeah, See how Pat, windy it is today? we have not seen these kind of wind conditions here, not even on our qualifying day. It just happened today. It is the winter season here in Thailand. The weather has been beautiful this morning. Certainly a little bit cooler temperature for us, but the wind certainly is not helping these players score by any means here. It seems like both are having problem here on hole number 18. Yes. And I believe not the only two. Going straight uphill, ball above his feet. This one should move a little right to left. Of course, we gotta give thanks to our cameraman, always giving us that up and close personal point of view here. Well, the best spot to aim is on the right hand side of it. Look like he's aiming at that umbrella. The screen Open. is sloping right to left pretty severely. Just needs to feed that slope there. And it did not trickle off that slope there, Pat. Sometimes you could do everything just right, exactly as you plan, but it does not work out exactly how you see it. I mean, good shot doesn't guarantee you a great score. Yes. Certainly why the great Jack Nicklaus called it the greatest game. Alright. Switch to hole number. Oh, apologize for the signal. Let's come back to the leader at A Boys division. Stick with Tim Ritter here. Having a little bit of a drama here on the finishing hole. Pat, what do you think about our prediction so far? You said the low score was -1. I said the low score was going to be +1. Fine, I was wrong. But no, it's the windy condition. Yes. It's just playing at them. Especially with these greens being so firm already. Small landing areas. Tim Richter hoping to escape his day with a par here. Hole number 18. Sorry for the CG mistake again. And of course, Perfect. That's perfect. it only takes one good shot to make par. And Tim Richter does that with his final shot of the day. How about that? You could see that fist pump. How much that meant to him. When it's a grind like this. Wapon. Hoping to Gonna follow. slow down. Ooh. Wow. All the sun. This is what happened at Treasure Hill. If you put yourself into the wrong side in the green, on the green. Unstoppable. True. Truly, truly. Just a very course management kind of course. You certainly got to really plot your way around the course very well, very smart. Wapon with his bogey safe. Oh, and he steps right on in there. Losing 1 point is better than 2. Yeah, certainly. It's a perfect round for Tim Ritter. How about that? Some handshakes on the final hole. Gonna wait for him to submit the scorecards and we're gonna see the score to be updated again.
and that will guarantee his lead in the A boys and in the open boys. But we're still on the 18th. The players are walking their way to the 18th, finishing the round for the first day in the Junior Asian Tour, the final event in 2023 seasons. Yes, Pawan Wat. Treasure Hills Golf Club here requires players who play their shape shot well if you want to escape this golf course with a good score. Son Woo-ju, who is sitting at 3-0 par, shared the lead with Tim Britta, and this is giving himself to lower the score down to 1 point. Alright, and of course, as the day is coming to an end, our English commentation version is also coming to an end. My name is Nam Padung. I would like to thank everybody for tuning in with us and staying patient with me and Pat Sansardi this afternoon, or this morning and into this afternoon. For the Thai viewers at home, be sure to stay tuned in as Pat will close it off in an all-Thai commentation for the rest of the day today. Again, God bless everybody. My name is Nam Padung, and see you guys tomorrow. Thank you, Nam. Seeing you tomorrow.ค่ะก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับการรับชมบรรยายภาษาอังกฤษนะคะหลังจากนี้ก็จะกลับมารับชมบรรยายเป็นภาษาไทยจนจบการแข่งขันในวันแรกนะคะก็ต้องบอกว่าเหลืออีกไม่กี่กลุ่มแล้วนะคะในสนามตอนนี้ก็นักกีฬาทยอยกันจบขึ้นมาแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่กันในกลุ่มของรุ่นอายุ A Boys นะคะในกลุ่มนี้ก็ประวรวัฒน์และก็ซอนอูจูนี่ออกมาด้วยกันโดยสกอร์ตอนนี้ของประวรวัฒน์เองก็อยู่ที่บวก6นะคะตอนนี้ลีดเดอร์บอร์ดขึ้นมาแล้วซอนอูจูเนี่ยยังไม่จบนะยังเหลือหลุมให้เล่นหลุมนี้อีก1หลุมแล้วก็สกอร์ที่อัปเดตขึ้นมานี่จนถึงหลุม16นะคะไม่แน่ใจว่าหลุม17เนี่ยออกสกอร์เท่าไหร่แต่เชื่อว่าอีกไม่เกิน15นาทีนี้นะคะเราจะทราบกันว่าใครที่จะเป็นผู้นำในรุ่นอายุ A Boys เบาไว้ก่อนก็ทำอะไรไม่ได้มากนะตีพลาดเข้าไปตรงนั้นก็ต้องมาลุ้นพัดพาจากนอกกรีนนะคะไม่แน่ใจว่าจะเลือกที่จะพัดหรือว่าชิปเข้ามาตรงนั้นนี่สามารถเลือกเล่นได้ทั้งคู่นะคะซอนูจูน่าจะขอเล่นก่อนเลยนะตรงนี้ท
ถ้าเบอร์ดี้อย่างน้อยจะจบที่ยอดเยี่ยมอย่างน้อยนะคะ ถ้าหลุม 17 ออกพาเนี่ยจะจบที่สกอร์บวก 2 ผู้นำอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะสำหรับรุ่นอายุ A Boys ตอนแรกนี่ทิมริตเตอร์เราเห็นจบไปแล้วนี่เป็นผู้นำบนคลับเฮาส์แต่เดี๋ยวมารอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะลุ้นกันว่าทิมริตเตอร์หรือซอนฮูจูจะเป็นผู้นำในรุ่นอายุ A Boysก็มาพลาดเสียคะแนนที่หลุมสุดท้ายนะครับปวรวัฒน์ตอนนี้บวก 6 ก็อยู่ในอันดับที่ 4 นะคะถือว่าเป็นนักกอล์ฟไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดใน A Boy อันดับ 3 คือแซมมูแทนนักกอล์ฟจากสิงคโปร์นะจบไปแล้วที่สกอร์บวก 5กลับมาทางด้านฝั่งหลุม 1 นะคะนี่อยู่บนกรีนหลุม 7ฮวงวูออกมากับแอชลินเฟิร์มไปนิดนึงนะคะน้ำหนักลูกนี้ก็ถือว่าสำหรับ2คนนี้ในรุ่นอายุ A Girls นี่ถือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะในการแข่งขันกอล์ฟแอชลินชูนี่ก็เป็นหนึ่งในนักกอล์ฟที่มาจากทีม Academy ของ Black Mountain นะคะนักกอล์ฟจากสิงคโปร์กลับมาที่หลุมสุดท้ายนะหลุม 18 กับกลุ่มรุ่นอายุ B Girls นะคะสุริตปรียาพฤกษานุบาลลูกสูงกว่าเท้าเยอะพอสมควรนะคะลูกนี้นี่ฟลอยบอลรอธรรมชาติอยู่แล้วสโลปบนกรีนนี่เทจากขวามาซ้ายด้วยสกอร์ตอนนี้ของเธออยู่ที่บวก 5 นะคะเท่ากันกับนิชกมลก็ถือว่าเป็นผู้นำร่วมอยู่ในรุ่นอายุ B Girls นะคะแต่สกอร์นี่ถูกอัปเดตจะมาถึงแค่หลุม 15 เท่านั้นก็เดี๋ยวมาดูกันอีกสักครู่เดียวนะคะเชื่อว่าอึดใจเดียวเท่านั้นแล้วเดี๋ยวเราจะทราบผลสกอร์โดยรวมซองโรลินระยะประมาณ160หลาทางขึ้นเนินทนลมเล็กน้อยนะคะหลุมนี้ตอนนี้ถือว่าตามหลังผู้นำอยู่1สโตรกนะคะถือว่าไม่ห่างเลยทีเดียวจริงๆแล้วเข้าถูกมุมถูกทุกข้อนะขาดน้ำหนักไปนิดเดียวสุริตปรียาไปไหนไปด้วยนะตามเช็คเพื่อนสักนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวยังไงชองรูลินนี่ก็จะชิปหรือว่าพัดก่อนแน่นอนนะคะสุริตปรียานี่น่าจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยก็ตอนนี้ถือว่านักกีฬาเริ่มทยอยกันจบขึ้นมาแล้วนะคะในสนามนี่น่าจะเหลืออยู่แค่4กลุ่มเท่านั้นเพราะว่าวันนี้เราปล่อยกัน2ฝั่งนะทั้งหลุม1แล้วก็หลุม10
กลุ่มแรกนี้ออกสตาร์ทในเวลา 8 นาฬิกานะคะกลุ่มสุดท้ายออกสตาร์ทในเวลา 9 นาฬิกาก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเวลาในการถ่ายทอดสดก็จะเป็นช่วงเวลาเดิมนะคะเริ่มตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วก็จะมีทั้งเป็นภาคบรรยายภาษาอังกฤษช่วงเวลา 10 โมงครึ่งถึงบ่ายโมงเช่นเดิมพูดถึงคอนดิชันสนามในวันนี้ ต้องบอกว่าตั้งแต่ประมาณช่วงเช้านะ8 โมงครึ่งจนถึงเวลานี้เนี่ยกระแสลมคือเปิดพัดลมเบอร์ 3ตั้งแต่เช้าจดบ่ายตอนนี้เลยนะคะความยากของสนามเชเชอร์ฮิลนี่มีอยู่แล้วในตัวด้วยความที่เป็นสนามเขาพื้นที่แคบสโลปเยอะต้นไม้ใหญ่เยอะแล้วถ้ามีกระแสลมเข้าไปอีกเนี่ยเชื่อว่าโอ้โหระดับความยากของสนามนี่พีคแตะระดับ10 เต็ม 10เลยค่ะความจริงให้น้ำหนักมาดีนะคะแล้วก็เลือกที่จะไม่ได้ให้ลายเยอะจนเกินไปก็ถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่าถ้าให้เยอะมากแล้วค้างอยู่ลายบนเนี่ยพัดเซฟพาจะค่อนข้างเล่นยากนะคะสุริปริยาน่าจะได้ข้อมูลมาบ้างแล้วจากซองนี่ก็คือสกอร์อัปเดตของรุ่น B Girls นะคะอย่างที่เรียนว่าผู้นำร่วมตอนนี้ก็เป็นสุริปริยาร่วมกันกับนิชกมลลูกนี้จะให้ลายไม่พอเช่นกันแต่ก็ระยะพัดเก็บตรงนั้นถือว่าไม่ได้ยากอะไรแล้วนะคะก็ต้องลงไว้ก่อนนะคะเพื่อรักษาระยะห่างระหว่างผู้นำอยู่แค่1 สโตรกลูกนี้นี่คือก็ต้องพูดเลยว่าพลาดอย่างน่าเสียดายนะคะถ้าหลุม17ออกพาก็จะจบด้วยสกอร์บวก7นะคะซองเดี๋ยวรออัปเดตสกอร์กันอีกสักครู่หนึ่งมีตัวอย่างแล้วนะคะแต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ควรทำตามนะสุริปริยา
ไม่มีปัญหานะกลางหลุมลูกนี้ก็เช่นกันนะคะรอสกอร์อัปเดตที่หลุม17กันอีกทีนึงแต่เชื่อว่าถ้าออกพาก็จะจบด้วยสกอร์บวก5นะคะมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่หลุม8อยู่กับกลุ่มรุ่นอายุ A Girls เหมือนจะโดนต้นไม้เกี่ยวเอาไว้นะลูกนี้แต่ก็โชคยังดีที่ไม่ตกเข้าไปในบังเกอร์นะคะยังพอที่จะมีระยะพิชอยู่คือถ้ามันอยู่ใกล้มากเนี่ยโอกาสที่จะตกแล้วหยุดเนี่ยค่อนข้างยากนะแต่ถ้าเหลือระยะประมาณสัก40หลาเนี่ยระยะเพชก็ยังพอที่จะสามารถใส่สปินได้อยู่นะจากตำแหน่งตรงนั้น นี่ช่วงจังหวะที่เธอตีนี่น่าจะมีกระแสลมกระโชกบนกรีนด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าตอนที่กล้องแพนลงมานี่ภาพชัดเจนเลยว่าเป็นช่วงที่ลมกำลังกระโชกคือเวลาที่นักกีฬาเล่นในสภาพที่มีลมแรงเนี่ยจริงๆสำคัญมากมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะอย่างนักกอล์ฟอาชีพก็จะทำกันอยู่แล้วนั่นก็คือเราจะดูจังหวะลมมันจะไม่ได้พัดแรงเท่ากันตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะมันจะมีช่วงที่ลมเนี่ยมันจะแรงกว่าปกติพอช่วงที่ลมแรงมากเนี่ยมันจะแรงแบบนั้นไม่เกิน 10-15 วินาทีส่วนใหญ่โปรก็จะเรียกว่าประวิงเวลานะอาจจะซ้อมสวิงนานขึ้นหน่อยเช็คลมทำเหมือนจะเปลี่ยนเหล็กนิดนึงพอกระแสลมเริ่มสงบเริ่มนิ่งเริ่มพัดอยู่ในจังหวะที่คงที่เนี่ยเขาก็จะเริ่มเข้าไปตีถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นักกอล์ฟเยาวชนหรือว่านักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วไปก็เลือกที่จะเล่นเลยเพราะว่ากลัวที่จะเสียเวลาด้วยก็จะตีในคอนดิชันที่ยากขึ้นไปอีกนะคะและนี่คือเลดเดอร์บอร์ดของ A Girls ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าผู้นำตอนนี้มีการ
จะบอกว่าเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงสิยังเป็นเอลิซาเอ็นประสิทธิ์อยู่นะคะที่คะแนนบวก2ตามหลังมาด้วยนักกอล์ฟต่างชาตินะคะทันบราวนีที่บวก4นะคะส่วนเอลิซาบินทจิตนี่ตอนนี้เกินไป8ทีแล้วนะคะตอนแรกนี่เราเห็นว่าเอลิซาบินทจิตนี่อยู่ที่สกอร์บวก4เท่ากันกับทานบราวนีแต่ว่าดูจากรูปลักษณะของสกอร์แล้วนี่ก็ในช่วง9หลุมสุดท้ายนะคะหรือว่าทั้งฝั่ง9หลุมแรกเนี่ยสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สกอร์ของเอริสา เอ็นประสิทธิ์นี่ก็ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม12เท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนิดนึงว่า 2-3 หลุมที่ผ่านมาเนี่ยสกอร์ของเธอจะเป็นยังไงบ้างเพราะด้วยช่องห่างแค่2สโตรกเนี่ยก็ยังบอกอะไรไม่ได้นะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะที่สนามนี้ค่ะ Treasure Hill ช็อตที่3นะคะแอชลินเมื่อสักครู่นี้ตีจากหลังต้นไม้มาแล้วต้นไม้นี่ก็เกี่ยวเอาไว้ได้จริงๆโยนเข้ามาดีมากแล้วลูกนี้ถ้าตกสั้นกว่านี้สัก 2-3 หลานี่เพอร์เฟกต์เลยกลับมาที่อีกฝั่งหนึ่งของสนามนะคะหลุม18รามิดาออกมาด้วยกันกับนิชกมลนะคะก็ในรุ่นอายุของ B Girls นี่สุริตปิยาพฤกษานุบาลส่งสกอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะจบที่บวก5จริงๆก็ตอนนี้ก็ต้องถือว่าเป็นผู้นำบน Clubhouse นะคะต้องมารอนิชกมลว่าหลุมสุดท้ายจะออกเท่าไหร่เพราะว่าสกอร์ตอนนี้อยู่ที่บวก5เท่ากันกลับมาที่ฝั่งหลุม8นะคะกับ A Girls นี่น่าจะมาพลาดน่าจะเสียหลายแต้มที่หลุมนี้นะคะเพราะเมื่อสักครู่เห็นว่าตีช็อต2นี่ติดต้นไม้ตีมาตกซ้ายอีกนะคะก็อย่างที่เรียนว่า2คนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็เลือกที่จะมาแข่งขันในรายการ Junior Asian Tour ซึ่งก็หลายๆคนนะคะน่าจะทราบแล้วว่ารายการ Junior Asian Tour เราให้นักกีฬาเนี่ยลากถุงกอล์ฟเองนะคะทำเองทุกอย่างก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะคะที่จะช่วยให้นักกีฬาเนี่ยพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะก็อย่างที่เราทราบกันว่ายิ่งออกจากคอมฟอร์ตโซนเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งมีความที่นักกีฬาจะมีโอกาสพัฒนาได้มากขึ้นเท่านั้นแหมถ้าทันนี่อยากจะกลับไปดูที่กรีนหลุม18นะคะเพราะว่า B Girls เองเนี่ยกลุ่มของผู้นำก็กำลังจะจบแล้วนะคะเดี๋ยวว่าดูว่าจังหวะกล้องของเรานี่จะกลับไปทันดูหรือเปล่า
มาทันนะได้ชมหลุม 18 นะของ B Girls นี่น่าจะเป็นพัดเซฟพานะคะเห็นตีช็อตเข้ามาสวยแล้วนะคะนิชกมลถ้าลงจะเป็นผู้นำเดี่ยวนะคะที่4โอเวอร์พาไหนจะบอกว่า4อันเดอร์พาเนี่ยแหละกรีนที่เทเชอร์ฮิลออนผิดมุมนี่ชีวิตเปลี่ยนจริงๆโอ้จริงๆก็ต้องระวังนะกรีนที่นี่ด้วยความที่เป็นสนามเขานะคะแล้วก็สโลปบนกรีนค่อนข้างเยอะการไฮไลท์ให้น้ำหนักค่อนข้างสำคัญนะคะไม่เห็นนิชกมลแต่ก็เชื่อว่าน่าจะแท็บอินพาไปได้นะเดี๋ยวรอส่งสกอร์ก็ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะจบที่บวก5เท่ากันนะนิชกมลแล้วก็สุริปรียาในรุ่น Division B Girls นี่ก็มาดูในกลุ่มของผู้นำ A Girls นะคะคนหนึ่งน่าจะอยู่หลังต้นไม้ทางด้านขวามือของจอดูจากถุงกอล์ฟแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอเรสาบินทจิตนะคะตำแหน่งตรงนั้นนี่มุมเข้าธงแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำแล้วต้นไม้ใหญ่สูงตรงนั้นให้ขวางไว้พอสมควรน่าจะเรียกกรรมการนะคะตรงนั้นคือถ้าโชคดีนี่คิดว่าน่าจะอาจจะได้ฟรีรีลีฟก็ได้นะเพราะแถวนั้นนี่เป็นถนนแต่ก็ดูจากมุมนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่หลุมนี้เป็นพา514 หลานะคะเป็นอีก1พา5ที่จริงๆก็ไม่ง่ายคือยากตั้งแต่ทีช็อตแล้วก็ตอนนี้ในสนามนี้เหลือแค่2กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มเมื่อสักครู่นี้นะคะเอริสาบินทจิตแล้วก็กลุ่มของ C Boys แล้วแน่นอนนะคะว่ารายการแข่งขันดีๆแบบนี้นี่ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะปราศจากผู้สนับสนุนก็จะไม่เกิดรายการดีๆแบบนี้ขึ้น Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัทบีกริม Trust Pharmacy บริษัทบอนด์โฮลดิ้ง The Gents Adidas
เลอบอน LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bristol Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราว่านกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce Treasure Hill Golf Club ก็ถือว่าการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้นี่เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันวันแรกในรายการ Junior Asian Tour สนามที่ 6 หรือว่าเป็นสนามสุดท้ายของปี 2023 นะคะก็จัดกันที่สนามกอล์ฟ Treasure Hill ที่จังหวัดชลบุรี ก็มาอัปเดตสกอร์ของ Open Boys กันหน่อยนะคะผู้นำกลายเป็นว่าไม่ใช่ทีม Ritter นะทีม Ritter นี่ส่งสกอร์ไปแล้วจบที่บวก 3 แต่ซอนยูจูเนี่ยจบไปแล้วที่บวก 2 นะคะก็ถือว่าทำผลงานมาได้ดีต้องดูวันพรุ่งนี้ต่อไปนะสำหรับ Open Boys บางท่านเปิดเข้ามารับชม Open Boys คืออะไร Open Boys คือรุ่น Division ที่รวม Class A และ Class B เข้าด้วยกันนะคะก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ Class B เนี่ยมาต้องบอกมาประกาศศักดา มาเทียบเคียงนะคะรุ่นไฟ A กันนิดนึงเพราะว่าจะมีผลต่อการนับคะแนน WAGR นะคะหรือว่า World Major Golf Ranking ก็จะทำการแข่งขันทั้งหมด 3 วันนะคะเล่นจากระยะเดียวกันและที่สำคัญถ้าจะนับ WAGR ได้เนี่ยนักกีฬาจะต้องลากถุงกอล์ฟเองนะคะนั่นคือที่มาที่ไปเหมือนกันว่าทำไมในรายการ JT ทัวร์ทั้งหมดเนี่ยเราให้นักกีฬาแบกถุงกอล์ฟหรือว่าลากถุงกอล์ฟเองนะคะนี่น่าจะแก้ไขมาจากป่าทางด้านซ้ายมือนะคะไม่แน่ใจจริงๆว่าได้ฟรีดรอปหรือว่าเสียดรอปแต่เอาเป็นว่าระยะตรงนั้นจนถึงธงเนี่ยถ้าเซฟได้ก็จะดีมากสำหรับเธอโมเมนตัมนี่น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเอลสาปินจิตก็ต้องขออภัยในสัญญาณของภาพด้วยนะคะเนื่องจากว่าวันนี้กระแสลมค่อนข้างแรงมากพอสมควรแล้วก็ในหลายๆหลุมนี่อยู่กลางหุบเขานะคะอันนี้นี่เสียดรอปแน่นอนนะคะเขตหลักแดงตรงนี้ Red Penalty Areaลงเพื่อเหลือบวก 3 แล้วขยับเข้าใกล้ผู้นำนะคะจริงๆให้น้ำหนักมาดีนะลูกนี้แต่ว่าลายอาจจะน้อยไปหน่อย
พลาดเสียคะแนนเยอะมากนะที่หลุมนี้คาดว่าน่าจะมากกว่า2คะแนนแต่เดี๋ยวมารอดูสกอร์อัปเดตกันอีกทีนึงเชื่อว่าวันนี้นี่ไม่ใช่วันดีของเธอนะอลิซาเบนเทจิตแม้ว่าครั้งที่แล้วของการแข่งขันในรายการจูเนียร์เชั่นทัวร์นะเธอจะคว้าแชมป์ในรุ่นอายุ A Girls แล้วก็ใน Open Girls ไปได้นะคะถ้าใครได้รับชมหรือว่าได้มาดูนี่ก็จะเห็นว่าเธอขับเคี่ยวกับเอลิซาอินประสิทธิ์มาตลอดทางนะคะจนสุดท้ายคว้าแชมป์ไปได้และนี่เป็นอีกหนึ่งพัดสำคัญนะของผู้นำในรุ่นอายุ A Girls นะคะถ้าลงจะเหลือเพียงแค่1โอเวอร์พาร์แล้วช่องห่างผู้นำก็จะห่างถึง3สโตรกโอ้โหวันนี้จริงๆมีคือแทบจะทุกครั้งที่กล้องตัดมาเจอสายอินประสิทธิ์ตีหรือว่าพัดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นช็อตที่น่าเสียดายทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเวจตีไม่ออนคือระยะเวจแล้วตีไม่ออนนี่ถือว่าพลาดมากสำหรับสายอินประสิทธิ์นะคะนี่มาเจอพัดระยะ1พัตเตอร์ไม่ลงอีกลูกนี้ที่เข้ามาดีนะคะที่หลุมจบนี่ดรอปจากช็อตแรกมาแล้วนะคะเชื่อว่าน่าจะขึ้นช็อตที่4เรียกให้เบาเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เบาแล้วตรงนี้
ก็ชิปโบกี้จากนอกกรีนนะคะแอชลินตีช็อตเข้ามาสวยนะคะจะเป็นคะแนนได้หรือเปล่าฮวงอันวูน้ำหนักจริงๆดีแล้วนะแต่ว่าลายเนี่ยเราจะเห็นว่านักกอล์ฟส่วนใหญ่นะจะให้ลายกันไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่อันนี้คือความแตกต่างที่จริงๆเห็นได้ชัดมากระหว่างนักกอล์ฟอเมเจอร์และนักกอล์ฟอาชีพนะคะเราจะไม่ค่อยเห็นนักกอล์ฟอาชีพเนี่ยปล่อยให้ตัวเองพัดสั้นหรือว่าพัดตกลายหลายๆครั้งเราจะได้ยินคำว่าตกลายโปรดีกว่าพัดตกลายโปรหมายความว่าต้องพัดอ้อมลายนะคะคือถ้าพัดพลาดหลุมไม่ลงเนี่ยให้หลุดฝั่งที่มันสูงกว่าไว้นะคะก็เทรเชอร์ฮิลก็น่าจะเหนื่อยกันสักเล็กน้อยนะคะก็ในสนามตอนนี้จะเหลือ2กลุ่มสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกลุ่มผู้นำของรุ่นอายุ A Girls นะคะแล้วก็ C Boys ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหันไปดูลีดเดอร์บอร์ดของ B Girls นี่ส่งสกอร์ไปครบหมดทุกคนแล้วนะคะก็สรุปเป็นอันเสร็จสับว่าผู้นำร่วมกัน2คนหลังจากจบการแข่งขันวันแรกก็คือสุริปริยาพฤกษานุบาลนะคะแล้วก็นิชกมลที่สกอร์5โอเวอร์พาร์ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันอีก2วันสุดท้ายนะคะเพราะอย่าลืมว่าสกอร์อยู่ที่บวก5เนี่ยจริงๆยังมีได้ลุ้นอันดับในรุ่น Open Girls นะคะเพราะตอนนี้สายประสิทธิ์นี่ก็อยู่ที่สกอร์บวก2ก็ถือว่าห่างไม่มากนักนะคะเอาละค่ะกลับมาอยู่กับ2กลุ่มสุดท้ายในสนามนี่คือกรีนหลุม8นะคะทันบาวนี่หลุมนี้พา4ตีขึ้นเนินตีด้วยระยะ340หลาในฝั่งรุ่นอายุ AB Girls จริงๆหลุมนี้สำคัญที่ทีช็อตแรกนะคะเอสาบินทจิต
ก็ยังได้หยิบพัตเตอร์นะครับตรงนั้นแม้ว่าลายอาจจะไม่ง่ายก็ตาม แต่อย่างน้อยอยู่บนผิวกรีนไว้ก่อนก็ถือว่าปลอดภัยนะคะแต่ที่ดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นี่ผู้นำไปทำอะไรตรงนั้นก่อนนะทีช็อตแรกนี่น่าจะหลุดทะลุไฟเวย์ไปทางด้านซ้ายมือโชคยังดีนะยังมีช่องออกน่าจะต้องเล่นคัดเฟดนิดนึงนะลูกนี้เห็นไวๆไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจว่าตกไปในบังเกอร์ทางด้านขวามือของกรีนหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าผู้นำนี่ทำท่าจะมีปัญหาแล้วที่หลุมนี้และอย่าลืมนะคะว่าสกอร์ของเอริสาอินประสิทธิ์นี่ถูกอัปเดตมาจนถึงแค่หลุม13เท่านั้นนะคะส่วนทันเบานี้นี่สกอร์ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุมที่11เท่านั้นก็ต้องมาลุ้นกันต่อในรุ่นอายุ A Girls กันว่าในหลุมที่สกอร์ไม่ได้อัปเดตขึ้นมาเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเราจะได้ชมการแข่งขันของกลุ่มนี้เนี่ยใน2หลุมสุดท้าย B Girls ก็อย่างที่คุยกันไปนะคะว่าจบไปแล้วทั้งหมดผู้นำก็นำร่วมกันอยู่ที่5 over par นะคะซึ่งอย่างที่บอกเหมือนกันว่าจะมีผลอยู่ใน Open Class อย่างแน่นอนยิ่งตอนนี้เราเห็นว่าผู้นำใน A Girl อย่างเอลิซาอินประสิทธิ์นี่มีโอกาสที่จะเสียคะแนนในหลุม8ด้วยนะคะเพราะความจริงก็ต้องบอกว่าต้องชื่นชมนักกอล์ฟรุ่นคลาส B ทั้งชายและหญิงจริงๆนะที่คือต้องเล่นในระยะเดียวกันกับรุ่นอายุคลาส A นะคะผู้หญิงก็จะเล่นกันอยู่ที่ 6,196 หลาส่วนทางฝั่งผู้ชายเนี่ยจะเล่นกันอยู่ที่ 6,787 หลาถือว่าแบกทั้งระยะแบกทั้งอายุพอสมควรเพราะอย่าลืมว่ารุ่น Division B Girls รุ่น Division Class B เนี่ยไม่ว่าชายหรือหญิงจะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง 13-14 ปีแต่รุ่นอายุ Class A เนี่ยคืออายุตั้งแต่ 15-18 เพราะฉะนั้นโอ้โหด้วยช่องห่างอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรและแน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อเกมการเล่นในสนามอย่างแน่นอนนะคะทันเบาก็พลาดไปเยอะเหมือนกันนะคะที่ช็อต2เล่นลูกนี้นี่พื้นที่จุดตกค่อนข้างน้อยทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องเล่นโด่งสถานเดียวนะคะไม่แน่ใจว่าลายตรงลูกนั่นดีพอที่จะทำสปินได้หรือเปล่าด้วยงานยังไม่จบนะงานยังมาเรื่อยๆแล้วที่เห็นบอกว่าเมื่อสักครู่นี่ใช่จริงๆด้วยนะลูกนี่พลาดตีมาตกทรายทางด้านขวามือหน้ากรีนลูกนี้ระเบิดทรายดีจะบอกว่าดีเกินไปด้วยซ้ำจุดตกน้อยแล้วเมื่อสักครู่นี่คือเข้าลูกดีหมดแล้วนะคะตกตรงนั้นจริงๆก็ดีแต่มันดีเกินไปใช้กับอะไรก็เจ็บนะคำนี้ดีเกินไปพากคนเดียวคุยคนเดียวก็ได้ เหงาในยามบ่าย
ลายว่ายากแล้วท่ายืนนี่ยากกว่าแก้ไขเข้ามาดีค่ะลูกนี้ต้องพึ่งบารมีพัตเตอร์แล้วตอนนี้แล้วสกอร์ของเอสาเบนเทจิตที่หลุมที่เราเห็นพา5นะคะที่พลาดเสียหลายทีเนี่ยสรุปออกทริปเปิลนะคะออก8ก็ต้องขออภัยในเรื่องของสัญญาณภาพด้วยนะคะจริงๆน้ำหนักก็ถือว่ายังรับได้นะแบบนี้ เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องพึ่งบารมีพัตเตอร์นะคะตอนนี้ระเบิดทรายนี่ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมแล้วยอดเยี่ยมจริงๆนี่สกอร์เอริสาอินประสิทธิ์นี่ที่เห็นว่าขยับไปบวก1คือสกอร์ถูกอัปเดตขึ้นมาจนถึงหลุม16แล้วนะคะแต่ทางทีมกราฟิกของเราก็ต้องขอขอบคุณนะทำงานกันเร็วมากนะคะอัปเดตไปมานี่คนที่อยู่เข้าใกล้ผู้นำมากที่สุดในรุ่น A Girl สถานบาวนี้ต้องมาพัดเซฟโบกี้นะคะที่หลุมรองสุดท้ายยื้อไม่อยู่แล้วหลุมนี้พลาดเสีย2คะแนนนะคะทานเมลนีที่หลุม8อย่างน้อยนี่ก็บวก6แน่ๆนะเดี๋ยวรอสกอร์อัปเดตมาด้วยเพราะสกอร์ที่บวก4นี่อัปเดตมาจนถึงหลุม11เท่านั้น
このフェースは食いつく。ボールの滑りを抑えインパクトのパワーを逃がさず伝える。ブリヂストンの接点の科学から生まれた飛ばしの新発想、バイティングフェース。食いつきの差が飛距離の差だ。 B1ST B2HT 誕生。 Hank steps up to the 12th hole. This is a par 5. The odds are... Is he? Are those... Gooders? Oh my, what does it mean, Bob? This bogey golfer's becoming a flamingo golfer! I get it, Bob! From this day forward, a bogey golfer is a flamingo golfer! What's a bogey? It's a flamingo! Wow. Quite fresh indeed. นี่กลับมาดูกลุ่มสุดท้ายของจริงนะคะในสนามกลุ่มรุ่นอายุ4 บอยเดินทางมาจนถึงกลางแฟร์เวย์หลุม 8 แล้วนะคะแหมแต่มาดูสกอร์นี่อาจจะไม่อัปเดตสักเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้นำแหมแล้วเป็นสกอร์คนสำคัญซะด้วยณัฐกร เบญนุกูลยังขึ้นว่าบวก2อยู่นะคะแต่นั่นเป็นสกอร์ของการจบ9หลุมแรกของเขานะคะไม่แน่ใจว่าช่วง9หลุมหลังเนี่ย7หลุมที่ตีมหานี่ผลงานเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆนะคะวรรณกร เบญนุกูลนี่สกอร์อัปเดตจนถึงหลุม16แล้วเรียบร้อยอยู่ที่บวก8เอาเป็นว่าถ้าพูดตามเนื้อผ้านี่ณัฐกรและวรรณกรฝาแฝดคู่นี้นี่น่าจะฟาดฟันกันพอสมควรนะคะ4 บอยหลุม 8 นี่ก็จะเล่นกันที่ระยะ318 หลานะคะเห็นตัวสูงแบบนี้นี่รุ่นอายุนี้นี่อายุระหว่าง10 ถึง 12 ปีเท่านั้นแต่ดูจากร่างกายแล้วเนี่ยไม่ใช่เด็กอายุ12เลยนะคะตัวจริงนี่ทั้งคู่สูงทะลุ170ไปแล้วอย่างที่เรียนนะคะว่าสกอร์ของณัฐกรตอนนี้บวก2แต่ว่าถูกอัปเดตมาจนถึงแค่9หลุมแรกเท่านั้นน่าจะเป็นลูกที่ออนอยู่ทางด้านซ้ายมือของจอนะคะขึ้นมาระดับธงแต่ออกขวาไปนิดหน่อยมาที่วรรณกรนี่ทีช็อตมาไกลกว่าด้วยนะคะขึ้นระยะต้องบอกว่าใกล้แล้วลูกนี้ขึ้นมาดีด้วยมีโอกาสเป็นคะแนนที่เห็นซ้ายมือของจอนี่ขึ้นช็อตที่3แล้วนะคะเลซี่นักกอล์ฟจากจีนจะต้องแก้ไขกันต่อนะ
รอเพื่อนสักเล็กน้อยนะคะคือใน2กลุ่มสุดท้ายนะคะที่เล่นในวันนี้เนี่ยอย่างกลุ่มของ C Boys กลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มของ A Girls จะออกกัน3บอลแต่ว่าช่วงกลุ่มข้างหน้านี่ส่วนใหญ่จะออกกัน2บอลหมดนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาจะห่างนิดนึงแต่มาดูพัทเบอร์ดี้ตอนแรกนี่มองจากมุมนี้นี่เข้าลายแล้วแต่ว่าน้ำหนักนี่ขาดพอสมควรก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะคะวรรณกรและณัฐกรนี่ถือว่าเป็นฝาแฝดกันนะคะแล้วไม่ได้ตีกอล์ฟเก่งอย่างเดียวด้วยแต่ว่าเกรดเฉลี่ยในการเรียนเนี่ยดีมากเช่นกันนะคะวรรณกรนี่เกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 3.94 ณัฐกรนี่ 4.00 กินหนังสือเข้าไปหรือเปล่านี่หลอกน้ำหนักกันหรือเปล่า ณัฐกรนี่พัดสั้นวรรณกรนี่พัดเลยมาพอสมควรก็ต้องขออภัยในสัญญาณภาพด้วยนะคะเนื่องจากว่าวันนี้นี่กระแสลมค่อนข้างแรงพอสมควรในสนามแล้วก็มีในเรื่องของสัญญาณอับสัญญาณในบางพื้นที่ด้วยนะคะกลับมาที่หลุมสุดท้ายนะช็อต2เอริสา เอ็นประสิทธิ์ผู้นำใน A Girls แล้วก็ Open Girls นะตอนนี้กล้องจับมาที่บังเกอร์อีกแล้วนี่ถ้าไม่แน่ใจว่าตกทรายบ่อนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าตกเนี่ยบอกเลยว่าตรงนั้นไม่ง่ายนะสโลปลงเนินเยอะมากเหมือนที่ช็อตแรกจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะต้องเลย์อัพมาอยู่ตรงนี้ขึ้นช็อต3ที่หลุม9เป็นหลุมสุดท้ายนะเอริสา เบนทจิตลูกนี้ยอดเยี่ยมค่ะมีโอกาสเซฟพานี่ก็น่าจะขึ้นช็อตที่3เหมือนกันนะคะจากตำแหน่งตรงนี้โดยคะแนนบวก4ตอนนี้ของทานเบลนีนี่ถูกอัปเดตมาจนถึงหลุม11เท่านั้นนะคะดูจากตำแหน่งมุมตรงเมื่อสักครู่น่าจะมาเปิดโรงเรียนสอนพิเศษให้กับเอริสา เบนทจิตนะคะ
มาดูช็อตแก้ไขจากบังเกอร์กันอีกครั้งนะคะหลุมก่อนหน้านี้นี่สามารถที่จะระเบิดทรายได้อย่างสวยงามนะต้องมาดูที่ช็อตนี้ด้านหลังธงนี่เป็นน้ำนะคะเบาไว้ก่อนนี่ทำท่าเหมือนจะหยุดแต่ว่าไหลกลิ้งไปเรื่อยๆเลยอย่างน้อยตรงนั้นก็อยู่ในมุมที่พัดขึ้นเนินนะคะก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีสำหรับการพัดเซฟพานี่เหนื่อยกว่าตีกอล์ฟลากถุงกอล์ฟเนี่ยก็น่าจะเป็นการคลาดทรายดูแล้วน่าจะใช้กำลังพอสมควรเพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นดีนะยิ่งตกเยอะเท่าไหร่นี่แรงน่าจะเหลือน้อยเท่านั้นขออภัยกราฟิกนะคะนี่คือพัดเซฟพานะคะทั้งน้ำหนักทั้งลายลูกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าโตคิดไว้ช็อตแรกมีปัญหาก็จริงนะคะแต่ถ้าจบด้วยพาลูกนี้ก็ปัญหาถือว่าเล็กน้อยปัญหาจะไม่เล็กเท่าไหร่แล้วค่ะพอเซฟพาไม่ลงอยู่คนเดียวก็จะเงาๆนิดนึง ไม่มีใครตกมุกให้ก็ถึงแม้ว่าจะมีช่องห่างระหว่างผู้นำพอสมควรนะคะเอริสันประสิทธิ์ยังไงพัดลูกนี้ก็ยังสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคะแนนหรือว่าโมเมนตัมในการที่จะเข้าไปเล่นในวันที่2ต่อในวันพรุ่งนี้แต่ก็มาพลาดเสียคะแนนอย่างน้อย1แต้มนะที่หลุมสุดท้ายนี่เท่ากับว่าพัดพาทั้งกลุ่มไม่ต้องมาพัดเซฟโบกี้กันทั้งกลุ่มเลยนะคะเซฟได้แล้ว1
ก็อาจจะไม่ใช่วันที่ดีของเธอสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ากอล์ฟก็แน่นอนนะคะยังเหลืออีกหลายหลุมให้เล่นเลยต้อง2 วันให้เล่นนะคะยังไงเนี่ยสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารก็มาพลาดเสียโบกี้ที่หลุมสุดท้ายนะคะแสนประสิทธิ์แต่ด้วยสกอร์แบบนี้ก็ยังคงเป็นผู้นำอยู่ดีนะคะที่ A Girls แล้วก็ Open Girls ก็ต้องรอคะแนนอัปเดตจากทันเบลนีอีกสักหน่อยค่ะแต่ว่าใน2 หลุมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าสกอร์ของเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโมเมนตัมในช่วง9 หลุมหลังที่สกอร์ไม่ได้อัปเดตขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีตอนนี้ในสนามก็เหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะนั่นก็คือกลุ่มของ C Boys มาถึงวรรณกรนี่ก็ได้ฟรีดรอปจากกฎถนนนะคะน่าจะล้าพอสมควรนะวันนี้เดซี่ลูกนี้คอนแทคบอลไม่ดีนะแต่ว่าโชคยังดีที่กลิ้งมาในแนวตรงก็ยังสามารถที่จะทำอัพแอนด์ดาวน์ได้จากระยะตรงนั้นนะคะเพราะว่าเหลือต่ำกว่า50 หลาลงมาแล้วแต่ต้องมาดูลูกนี้นะคะวรรณกรคือมุมนี้นี่ถ้าจะเทพจัดเลยก็คือโลดรอแต่คาดว่าน่าจะตีวางไปทางขวาเฉยๆก็พอนะคะระยะ160 หลาถึงกรีนดูแล้วนี่น่าจะโลดรอจริงๆไม่รู้ว่าดรอมากหรือเปล่านะโอ้โหอย่าบอกนะว่าเป็นลูกนี้นี่แก้ไขมาดีมากครับทั้งพละกำลังทั้งการเชฟช็อตคือณัฐกรก็ตีไปแล้วเดี๋ยวขอดูกันอีกทีว่าลูกเมื่อสักครู่เนี่ยที่อยู่ขอบฟินเนี่ยเป็นลูกของใครนะวรรณกรหรือว่าณัฐกรคือถ้าเป็นลูกที่ตีออกมาจากป่าเนี่ยต้องขอชมจริงๆว่าตีดีมากเล่นได้แบบน้องๆโปรเลยทีเดียวก็สำหรับการแข่งขันในวันนี้พอทุกคนเล่นกันจบนะคะในช่วงบ่ายแล้วก็จะมี2 กิจกรรมนะคะให้กับนักกีฬานะคะรวมถึงต้องบอกว่านักเรียนในย่านชลบุรีด้วยนะคะก็กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมอบรมกฎกติกานะคะเพื่อเพิ่มเติมความรู้ให้กับนักกีฬาเยาวชนของทัวร์ JT นะคะนำโดยอาจารย์เสมอพรซึ่งเป็น Tournament Director ของ Junior Asian Tour และอีก1 กิจกรรมนั่นก็คือ Golf to School นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมแล้วก็พยายามเพิ่มประชากรนักกอล์ฟในประเทศไทยนะคะโดยที่กิจกรรมนี้ก็จะเรียนเชิญนักเรียนเชิญนักเรียนนะคะในระแวกนี้นะคะที่ไม่ไกลจากสนามกอล์ฟเนี่ยมาเข้าร่วมกิจกรรมโดยที่ทุกๆคนก็จะไม่เคยรู้จักกีฬากอล์ฟมาก่อนก็ถือว่าเป็นอีก1 กิจกรรมนะคะที่ทางผู้สนับสนุนรายการแข่งขันเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ
นอกจากจะให้ความรู้กับนักเรียนแล้วเนี่ยก็ยังต้องบอกเพิ่มทางเลือกของสาขาอาชีพให้กับทุกๆคนด้วยนะคะทำให้ประชากรอุตสาหกรรมกอล์ฟของเรานี่ก็เติบโตมากยิ่งขึ้นในอนาคตเมื่อสักครู่นี้คอนแทคบอลมาไม่ดีนะคะแต่ก็อย่างที่เรียนว่าโชคยังดีที่จะมีโอกาสทำ up and down ได้เหมือนจะล้นไปหน่อยกลายเป็นว่าลูกที่อยู่ตรงขอบกรีนทางด้านขวามือนั่นเป็นลูกของวรรณกรจริงๆนะคะโอ้โหจากตำแหน่งตรงนั้นในทีช็อตแรกหลุดไปทางด้านซ้ายมือของแฟร์เวย์อยู่ในป่าแล้วอย่างที่เห็นนะว่าช่องออกไปที่กรีนเนี่ยไม่มีเลยซ้ายมือเป็นน้ำตลอดแนวถ้าจะตีเข้าหาธงหรือกรีนได้เนี่ยคือต้องตีหลบต้นไม้มาและให้ดรอเยอะพอสมควรด้วยก็ยังอยู่ในระยะพัดเซฟพาได้นะคะตรงนี้วรรณกรด้วยสกอร์ตอนนี้เนี่ยบอกยากมากจริงๆว่าฝาแฝดคู่นี้ใครเป็นผู้นำอยู่นะเพราะว่าอย่างที่เรียนนะคะว่าสกอร์ของนัฐกรนี่อัปเดตมาแค่ช่วง9หลุมแรกเท่านั้นนะคะเดี๋ยวรอกันสักอีกอึดใจหนึ่งให้ส่งสกอร์เรียบร้อยก่อนแล้วสกอร์ในไลฟ์สกอร์ที่ปรากฏนะคะก็จะเป็นคะแนนที่ถูกต้องเหมือนแรงยังเหลือหรือเปล่าแล้วทะลุไปทะลุมาแต่ด้วยสปีดกรีนของที่นี่นะคะด้วยความที่สโลปค่อนข้างเยอะแล้วกระแสลมเนี่ยอย่างที่เห็นว่าค่อนข้างแรงทำให้กรีนมีความเฟิร์มขึ้นจากวันก่อนๆนะคะสปีดกรีนนี่ไม่ต้องสืบมีความเร็วเนื่องจากว่ามีเนินหรือมีเขาของสนามเนี่ยมาเป็นตัวช่วยชั้นดีด้วยระยะที่เหลือนี่ก็ยังไม่ง่ายนะนัฐกรเซฟโบกี้ค่ะเดซี่ยอดเยี่ยมมากครับเซฟพาได้จากช็อตแรกที่เข้าป่าไปตรงมุมนั้นนี่สุดยอดปรบมือให้จริงๆวรรณกร
มาพลาดเสีย3พัดที่หลุมสุดท้ายนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวเราดูสกอร์อัปเดตกันอีกทีนึงนะคะสำหรับกลุ่มนี้ก็ถือว่านักกอล์ฟทุกคนจบการแข่งขันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันในวันแรก Junior Asian Tour สนามที่ 6 ของปีซึ่งเป็นสนามสุดท้ายนะคะก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับการถ่ายทอดสดนะคะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดิมนะคะก็ท่านผู้ชมสามารถรับชมผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage Junior Asian Tour ได้นะคะหรือว่าทาง YouTube Channel Junior Asian Tour เช่นกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะก็มาดูสรุปสกอร์ของกลุ่มรุ่นอายุ A Boys กันสักเล็กน้อยนะคะแน่นอนว่าตอนนี้ผู้นำนี่กลายเป็นซอนูจูนะคะที่2โอเวอร์พาทีมบริตเตอร์นะ3โอเวอร์พาพรุ่งนี้เชื่อว่าเกมน่าจะสนุกกันแน่นอนนะคะก็มาในกลุ่มของ B Boys นะคะผู้นำนี่อยู่ที่บวก4ก็เอาจริงๆแพทนี่คิดไปถึง Open Boys ละถือว่าไม่ได้ห่างกันเยอะนะคะห่างกันแค่2สโตรกเท่านั้นในที่2นี่กลายเป็นเศรษฐวุฒินะคะตอนแรกนี่เศรษฐวุฒินี่นำมาตลอดทางแต่ว่าพอส่งสกอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ที่อันดับ2นะคะอันดับ1นี่ชองฮวงนักกอล์ฟจากเวียดนามก็ต้องปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเพราะชองฮวงเนี่ยจริงๆแล้วอายุเพียง12ปีเท่านั้นนะคะอยู่ที่คลาส4แต่ว่าช่วงท้ายฤดูกาลของ JT ในปีนี้เนี่ยตัดสินใจที่จะขึ้นมาเล่นใน Division B Boys เลยนะคะและทำผลงานได้ดีมากๆในวันแรกด้วยก็อย่าลืมนะคะว่าความพิเศษของรายการ JT Tour เนี่ยไม่ได้มีแค่ไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะแต่ว่าเรายังมี post round interview ด้วยนะคะที่เป็น
ต้องบอกในพาร์ทของมีเดียที่เราฝึกนักกีฬาทุกคนที่มาแข่งในรายการนี้นะคะให้ชินกับการถูกสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะคะให้ออกกล้องบ่อยๆก็จะมี post round interview นะคะทำโดยโปรน้ำนะคะก็จะจบการแข่งขันของทุกวันเนี่ยก็จะมี post round interview แบบนี้ซึ่งก็จะถูกบันทึกอยู่ใน Facebook Junior Tour นะคะหรือว่าใน YouTube Channel ก็สามารถที่จะติดตามรับชมกันได้นะคะย้อนหลังมาดูกลุ่มของ Open Boys นะคะอย่างที่คุยกันไว้ว่า2คนแรกเนี่ยมาจากรุ่น A Boys แต่อันดับ3เนี่ยชองฮวงนะคะและเศรษฐวุฒิเนี่ยมาจากรุ่นอายุ B Boys นะคะเชื่อว่าคะแนนบวก2บวก3บวก4บวก5เนี่ยคือขยับกันทันแน่นอนในอีก2วันที่เหลือก็สำหรับรายการดีๆแบบนี้นะคะก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Trustgolf ศูนย์พัฒนากีฬาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยจากทั่วโลกธนาคารกรุงเทพบริษัท B Grim Trust Pharmacy บริษัท Bond Holding The Gents Adidas LeBron LMV Official Media AS Play Trust Live Streaming Bridgestone Golf Thailand Balance Golf Nutrition อุดมพาณิชย์ครีมกันแดดยูราแว่นกันแดด Gooder All Polarized No Slip No Bounce และแน่นอนนะคะสนามกอล์ฟ Treasure Hill Golf Club ก็สำหรับวันนี้นะคะการถ่ายทอดสดก็จบลงแล้วแพทและทีมงานทุกท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ